สวัสดีนะครับวันนี้เรามาตอบคำถามในเรื่องทั่วๆไปเหมือนเดิมนะฮะดีเมื่อวานตอนแรกว่าจะไลฟ์แต่ว่าอย่าดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะต้องมีโอกาสคนไปนั่งดูคลิปที่ผมทำไว้หน่อยนะครับเรื่องนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับดังนั้นก็เลยไม่ไลฟ์นะครับแล้วก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับแต่วันนี้ก็อย่างเดิมนะครับถ้าเป็นคำถามที่น่าสนใจอะผมเห็นก็จะเอาคำถามนั้นมาตอบก่อนนะครับ แต่ถ้ามันเป็นคำถามที่ไม่น่าสนใจก็จะตอบของเมมเบอร์แล้วก็คนที่สนับสนุนมาก่อนเนาะอืมยังไม่ได้มีอะไรเป็นกรณีพิเศษนะครับตอนนี้ก็รู้สึกมันมีเรื่องวุ่นวายหลายๆอย่างนะครับเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับตัวผมเองก็มีเหมือนกันเดี๋ยวกำลังต้องเตรียมตัวย้ายเมืองยังไม่มีที่ทางอะไรที่แน่ชัดว่าจะไปยังไงเมื่อไหร่จองอะไรยังไงเลยครับก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวถึงเวลาแล้วจะบอกนะครับว่าย้ายเสร็จแล้วนะแต่ถ้าช่วงกำลังย้ายอยู่นี่ก็อย่าเพิ่งถามดีกว่าคุณ Patrick ถามว่ายุงกัดเยอะทำยังไงไม่ให้อักเสบคันและเสี่ยงไข้เลือดออกไม่มีวิธีในการทำให้ไม่เสี่ยงไข้เลือดออกนะคือถ้าเกิดคุณโดนกัดไม่มีวิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดไข้เลือดออกยกเว้นกรณีเดียวคือคุณฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยฉีดมาก่อนมันกันอะไรไม่ได้ครับก็ต้องแค่สังเกตตัวเองถ้าเป็นก็ต้องไปหาหมอนะครับ แล้วที่สำคัญคือไข้เลือดออกไม่มียารักษา มันปล่อยให้หายเองนะครับ เวลาไปหาหมอเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกว่าเนี่ยหมอก็ให้นอนโรงพยาบาลเฉยๆไม่เห็นจะทำอะไรเลยให้แต่น้ำเกลือนั่นคือการรักษาครับถูกต้องแล้วมันไม่มียาฆ่าไข้เลือดออกนะนั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปนะถ้าเราโดนยุงกัดเยอะๆนะครับแต่เรื่องอักเสบคันเนี่ยยังช่วยได้ถ้าในช่วงที่เราเป็นเนี่ยเราเอาพวกสเตียรอยด์ครีมทามันก็จะสามารถจะลดอาการอักเสบได้นะครับถ้าไม่มีสเตียรอยด์ในตอนนั้นก็เอาน้ำแข็งแปะไว้ก่อน แล้วก็ไปหาซื้อเพราะสเตียรอยด์ครีมเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะครับที่ร้านขายยาก็มีกันหลายที่นะครับอืมอันนี้อะไรเกิดเหตุยิงที่โรงแรมราชประสงค์อืมเรื่องยิงกันมันก็เยอะแยะไปหมดเนาะจนตอนนี้ผมก็เลิกสนใจไปแล้วว่ามันจะยิงกันยังไงที่ไหนแค่ถ้าบริเวณไหนที่มันน่าจะมีการทะเลาะมีการยิงกันได้เราก็อย่าไปอยู่แถวนั้นแล้วกันนะครับคงจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็กันอะไรไม่ได้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามานะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับเราจะดูข้อความอะไรที่ดูแล้วเอ๊ะถามน่าสนใจนะครับก็คงจะเอาเรื่องนั้นมาตอบนะครับผมก็สบายดีครับแต่ตอนนี้กำลังจะย้ายเมืองแล้วนะเดี๋ยวมีอยู่อ่เวรวันสุดท้ายของผมก็สิ้นเดือนนี้นะครับอยู่เวรเสร็จปุ๊บแล้วก็อีก2วันก็เรียบร้อยจบการทำงานที่นี่นะครับที่เหลือคือต้องคืนของคืนห้องคืนทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ย้ายเมืองเลยนะเพราะว่าอะพาร์ตเมนต์ก็หมดสัญญาเรียบร้อยพอดีเป๊ะกันเลยนะครับส่วนย้ายไปที่ไหนนั้นยังไม่เรียบร้อยเลยครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนจองห้องจองอะพาร์ตเมนต์อยู่นะครับก็คงจะต้องรอติดตามต่อไปว่าจะย้ายไปไหนนะครับอืม คำแนะนำในการบอกพี่น้องเรื่องการกินเต้าหู้ขนคือถ้าเกิดว่าเขาร่างกายแข็งแรงดีก็ปล่อยเขากินไปครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายไม่แข็งแรงมีภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยเขากินเข้าไปไอ้ขนพวกนั้นก็คือเชื้อรานี่แหละครับเราก็จะได้เชื้อราเข้าไปในร่างกายได้ดังนั้นก็ต้องระวังตรงนั้นนะครับผมเคยทำคลิปเรื่องเต้าหู้ขนไปแล้วนะครับลองไปดูในนั้นด้วยนะครับมันมีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับติด holter แล้วมีแรงกระแทกไปโดนจะเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับก็คงจะต้องไปรอดูวันอ่านนะครับ ต้องไปรอดูวันอ่านแต่ว่ามันแน่นอนว่ามันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยกระแทกเสร็จปุ๊บมันจับผิดว่าเป็นหัวใจเต้นผิดปกตินะครับไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับส่องกล้องลำไส้เล็กมีสีคล้ำเป็นอะไรไหมต้องถามคุณหมอที่เขาส่องนะครับว่าเขาเจออะไรแล้วไอ้สีคล้ำนั้นคืออะไรนะครับอยู่กับโควิดมา9-10วันตรวจไม่เจอมีโอกาสติดหรือเปล่าปกติมันติดได้10วันนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดเลย10วันไปแล้ว
ไม่มีปัญหาก็นักจะโชคดีส่วนใหญ่ก็จะเกิดอาการภายใน5วันหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยู่กับเขามา10วันบวกไปอีก5วันแล้วถ้าคุณไม่เป็นก็ไม่น่าเป็นแล้วนะครับไม่มีเวลาอาบน้ำต้องมาอาบตอน4ทุ่มทำยังไงดีอืทำจิตใจให้ปลอดโปร่งแล้วก็อาบน้ำไปครับมันอาบตอนไหนก็ได้อยู่แล้วมันไม่ได้ห้ามอาบนะครับท้องเสียทานกาแฟดำกับแกงเผ็ดอันนั้นก็จะถ่ายเยอะหน่อยนะครับคิดว่าเพราะอะไรคือไอ้2อย่างนั้นมันก็ทำให้เราถ่ายได้บ่อยกว่าปกติอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องไปดูว่ามันมีอะไรที่มันเสียหรือเปล่านะถ้ามันเสียก็อาจจะทำให้เราถ่ายมากขึ้นได้นะครับ ถุงน้ำรังไข่อันตรายหรือเปล่าอันตรายได้ในบางกรณีและบางกรณีก็ไม่อันตรายนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะขนาดตำแหน่งจำนวนนะครับดังนั้นคุณอาร์ม PP ก็จะต้องไปสอบถามคุณหมอว่าอันตรายหรือเปล่าจำเป็นจะต้องทำอะไรต่อไหมหรือถ้าหมอก็ไม่พูดอะไรมันก็แปลว่าไม่อันตรายครับถ้าหมอเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเรามาตรวจอัลตราซาวด์ซ้ำนะเราจะต้องทำโน่นทำนี่ซ้ำนะอันนั้นแปลว่าเขาห่วงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาต้องทำนะครับ ถ้าหมอเขาแนะนำอะไรทำตามนั้น ถ้าหมอไม่แนะนำแปลว่ามันไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องทำอะไรเลือดกำเดาออกบ่อยควรไปพบแพทย์ไหมครับควรสิครับคนเราไม่ควรจะอยู่ๆเลือดกำเดาออกเรื่อยๆเนาะต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างนี่แหละ เสียงจี๊ดในหูผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูแล้วผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าใครเป็นมาหลายๆเดือนนะครับมันหมดสิทธิ์หายแล้วครับมันต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนั่นแหละแล้วมันต้องอยู่ให้ชินนะครับคือไม่มีทางรักษาบอกง่ายๆเลยบางกรณีมันหายเองแต่บางกรณีถ้าเป็นมาหลายเดือนโดยเฉพาะบางคนบอกเป็นปีมาแล้วมีหมอมียาวิเศษอะไรรักษาไหมมีกินอะไรได้ไหมสมุนไพรอาหารเสริมตัวไหนช่วยได้บ้างมียาอะไรช่วยได้บ้างคือคำตอบคือไม่มีครับไม่มี มันต้องอยู่กับมันไปให้ชินไปตลอดชีวิตนั่นแหละ แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้พวก white noise นะครับมากลบเสียงพวกนี้ก็ได้เราใส่หูฟังแล้วก็ฟังพวกนั้นมันจะช่วยได้เหมือนกันครับเป็นภูมิแพ้คาร์ดีโอหนักๆหายใจไม่ทัน ถ้าเป็นภูมิแพ้แล้วเป็นไซนัสแล้วหายใจไม่ทันมันต้องแน่ใจก่อนว่าภูมิแพ้กับไซนัสตอนนั้นน่ะมันไม่เป็นเพราะถ้ามันเป็นต้องไปแก้ไขก่อนเลยนะครับคือแก้ไขหมายความว่าทำให้จมูกคุณโล่งเสียก่อนนะครับหอบหืดต้องไม่เป็นแล้วถ้ามันไม่เป็นแน่ๆแล้วในขณะนั้นยังไม่มีอาการอะไรเนี่ยออกกำลังกายเหมือนกับคนทั่วไปครับมันไม่มีทางลัดหรือวิธีอะไรพิเศษที่จะทำให้เราแข็งแกร่งเร็วกว่าคนอื่นนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของกรรมพันธุ์ พันธุกรรมของเรานี่แหละนะครับดังนั้นก็ต้องไปดูส่วนรักษายังไงใช้ยาอะไรอันนั้นเป็นเรื่องของคุณหมอที่เขารักษาเราก็ต้องมานั่งดูแล้วครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับมีอะไรก็ถามมาทางนี้ได้นะความดันต่ำไม่ใช่โรคครับไม่จำเป็นต้องทำอะไรออกกำลังกายเยอะๆมันก็จะช่วยได้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องความดันต่ำนะลองไปฟังรายละเอียดดูนะครับตรวจพ่อเป็นโรคไตตรวจคลินิกกับโรงพยาบาลทำไม EGFR ไม่เหมือนกันมันคนละเครื่องครับ มันคนละเครื่องมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันเป็นธรรมดานะครับดังนั้นถ้าเราจะเชื่อเครื่องไหนเราก็ต้องเชื่อเครื่องที่เป็นเครื่องใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องตรวจซ้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งขึ้นๆลงๆได้นะอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดคุณตรวจพร้อมกันทั้ง2องอย่างเช่นวันนี้ตอน10โมงเช้าตรวจที่คลินิกแล้วตอนเที่ยงไปตรวจที่โรงพยาบาลและที่โรงพยาบาลมันค่ามันสูงกว่าให้เชื่อค่าโรงบาลนะมันแม่นกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณตรวจ2ค่าเนี่ยห่างวันกันเช่นวันนี้ตรวจที่คลินิกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งไปตรวจที่โรงพยาบาลอ้าวค่ามันต่างกันนี่เป็นปกติมันเป็นอย่างงั้นได้อยู่แล้วนะครับค่ามันขึ้นๆลงๆ Krill Oil มีประโยชน์เท่ากับ Fish Oil ไหมไม่เท่าครับ เวลาจะดูอะไรพวกนี้เราต้องไปดูส่วนประกอบว่าของ Krill Oil มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับแล้วก็มาเทียบกับ Fish Oil ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างให้เราเทียบส่วนประกอบของมันตัวต่อตัวเราจะรู้นะครับเพราะว่า Krill Oil แต่ละชนิดแต่ละประเภทแต่ละยี่ห้อก็มีปริมาณสารที่อยู่ข้างในไม่เท่ากันถูกไหม Fish Oil ก็เหมือนกันมันไม่ได้เท่ากันทุกอันดังนั้นเนี่ยคุณจะเอามาเทียบโดยการแค่บอกว่าชื่อของมันคือ Fish Oil อีกอันหนึ่ง Krill Oil แล้วอันนี้ดีกว่านั้นไม่ได้หรอกครับมันต้องไปดูส่วนประกอบแล้วเรามาเทียบกันนะครับ
ขอบคุณพี่เคปนะครับที่สนับสนุนมานะครับเป็นภูมิแพ้คันตารูม่านตาอักเสบไม่มีสาเหตุควรดูแลอย่างไรข้อแรกเลยดูแลตามที่หมอเขาบอกนะครับแล้วภูมิแพ้เนี่ยก็ถ้ามันเป็นเยอะก็ต้องใช้ยานะครับยาคืออะไรยาคือสิ่งที่คุณต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขารักษานะครับแต่แนวทางในการรักษาผมเคยพูดคร่าวๆไปแล้วว่าโรคอาการพวกแพ้อย่างเงี้ยมันจะใช้ยาอะไรได้บ้างก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับดูแลตัวเองอย่างไร นอกเหนือจากการรักษาตามโรคที่คุณเป็นแล้วเนี่ยทำทุกอย่างเหมือนคนปกติครับคือออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอนะครับทานอาหารให้สมดุลนะครับอย่าไปทานพวกขนมแป้งน้ำตาลอะไรเยอะๆนะครับทานได้แต่ก็อย่าเยอะแล้วกันนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าถ้านอนพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิแพ้กำเริบแหงนะครับความเครียดภูมิแพ้กำเริบก็ต้องแก้ไขตรงนี้เสียนะครับยาเสพติดทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้าหรือว่าพวก บุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยต้องเลิกแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าสูบอยู่ที่เหลือคือไปพบปะผู้คนบ้างนะครับทำอะไรให้มันจิตใจสบายมันก็จะดีขึ้นพวกนี้คือทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรแก่แค่ไหนเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายระยะแรกยังไงการทำแบบเนี้ยคือพื้นฐานของทุกอย่างที่มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับเจ็บหน้าอกจากกรดไหลย้อนจากโรคหัวใจยังไง มันมักจะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงอายุเยอะเนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบเลยแล้วแยกไม่ได้ด้วยมีวิธีเดียวคือต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับดังนั้นส่วนใหญ่จะบอกว่าแยกกันได้แบบ100%ไหมไม่มีทางนะครับไม่มีทางเลยนะแต่เราจะพิจารณาตามความเสี่ยงเช่นถ้าเกิดคุณอายุน้อยอายุ20กว่าอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกตรงกลางนะครับจุกๆร้าวมาถึงคอพวกนี้เราสงสัยเป็นกรดไหลย้อนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอายุ60นะครับ มีอาการเดียวกันเลยผมสงสัยโรคหัวใจไว้ก่อนถึงแม้ว่าอาการมันจะเหมือนกรดไหลย้อนเฮ้ยเรอเหมือนเปรี้ยวเลยทำไมมันแสบๆคอทำไมมันจุกๆหน้าอกผมจะไม่สนใจว่าอาการมันเหมือนแค่ไหนแต่คุณจะต้องไปตรวจให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้เป็นโรคหัวใจขาดเลือดกำเริบในขณะนั้นนะครับเพราะว่าอาการมันเหมือนกันได้เลยแล้วก็มีหมอหลายคนเนี่ยที่อ่อนประสบการณ์อะพลาดมาแล้วคนไข้ตายนะครับไปตายที่บ้านด้วยคือแบบเฮ้ยเหมือนกรดไหลย้อนน่าฉีดยาเอายาเนี่ยยาแก้โรคกระเพาะไปกินที่บ้าน ไม่ตื่นอีกเลยนะครับมีอย่างนั้นมาแล้วนะครับมีหลายรายด้วยไม่ใช่มีมารายเดียวนะครับดังนั้นสำหรับผมเนี่ยถ้าอายุเยอะผมตรวจไว้ก่อนเลยว่าเป็นหัวใจแน่นอนแต่ถ้าถามอาการข้อแรกนะครับเวลาเป็นโรคกระเพาะเนี่ยมันจุกเสียดแสบตรงบริเวณตรงกลางลิ้นปี่แล้วมันขึ้นมาที่คอได้อาจจะมีขมคอเปรี้ยวคอจากกรดที่มันไหลย้อนก็ได้นะครับแล้วบางคนก็จะมีอาการแค่เนี้ยหรืออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนแต่ถ้าเป็นเรื่องของโรคหัวใจ มันก็เจ็บที่เดียวกันแหละครับแต่มันจะหนักๆเหมือนมีอะไรมาเหยียบนะครับแล้วอาการตรงเนี้ยมันจะร้าวไปที่แขนได้โดยเฉพาะแขนข้างซ้ายหลังหรือคอด้านข้างนะครับจะมีอาการเหงื่อแตกนะพวกนี้จะมีอาการเหงื่อแตกแล้วก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับดังนั้นพวกนี้นี่คือเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามีอาการประมาณนี้หรือเปล่าแต่แน่นอนถ้ามีความเสี่ยงปุ๊บ อายุเยอะมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจโรคความดันเบาหวานไขมันเราตรวจหัวใจไว้ก่อนเราไม่แน่นไม่นิ่งนอนใจนะครับเพราะหลายคนมันมีบางคนเหมือนกันที่เอายาหอมให้ยายกินยายเขาบ่นแน่นๆหน้าอกแน่นๆไม่รู้เป็นอะไรเอายาหอมให้ยายกินเช้ารุ่งขึ้นยายไม่ตื่นอีกเลยหรือไม่ก็ไปถึงหมอก็โอ้โฮหัวใจมันตายไปแล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับแพ้ NSAID หายแพ้อะไรหรือเปล่ามักจะไม่ครับ NSAIDs เนี่ยมันมันไม่หายแพ้นะแต่มีตัวหนึ่งซึ่งเราจะพยายามทำให้มันหายแพ้เช่น Aspirin นะครับคนที่แพ้ Aspirin เนี่ยสามารถที่จะกิน Aspirin ได้แต่ว่ามันจะต้องมีการtitrate คือค่อยๆให้เข้าไปทีละนิดๆซึ่งจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอในโรงพยาบาลไม่สามารถทำที่บ้านได้นะครับต้องไปทำที่โรงพยาบาลนะครับนอนโรงพยาบาลแล้วทำอะนะฮะเขาเรียกว่า Aspirin Challenge นะครับ แล้วพอเรากินได้ระดับที่เราทนได้ก็ต้องกินขนาดนั้นตลอดชีวิตคุณหยุดเมื่อไหร่สักพักคุณก็แพ้ใหม่นะครับดังนั้นเนี่ย Aspirin เนี่ยทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยมันจะหายได้นะครับเพราะว่าหยุดกินปุ๊บเดี๋ยวมันกลับมากินใหม่ก็แพ้ใหม่นะครับ
ขอบคุณคุณใจใจนะครับที่สนับสนุนมานะครับย้ายเดือนหน้าน่าจะไปเครื่องบินนะครับสเตียรอยด์ทำไมฉีดได้3ครั้งในชีวิตไม่ใช่ครับ3ครั้งใน1ปีครับไม่ใช่ชีวิตนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณฉีดมากกว่านั้นจะมีโอกาสที่เส้นเอ็นเส้นนั้นมันจะขาดแล้วที่สำคัญคือพอมันขาดเนี่ยต่อยากมากโดยเฉพาะถ้าได้สเตียรอยด์เพราะว่าเส้นเอ็นมันจะยุ่ยเปื่อยยุ่ยนะครับต่อก็อาจจะต่อไม่ติดนะครับหรือต่อเสร็จปุ๊บก็จะต้องดามเฝือกไว้ซึ่งคนปกติถ้าเป็นเส้นเอ็นขาดจากเหตุผลอื่นเช่นไปหกล้มอุบัติเหตุอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเส้นเอ็นขาดอะมันก็จะต่อตัวมันเองได้หลังจากที่เราเย็บเชื่อมเข้าหากันใช่ไหมครับพวกนี้ก็ใช้เวลาประมาณ4อาทิตย์ถึง6อาทิตย์ก็คือเดือนหนึ่งอะ แต่ถ้าเกิดคนที่ได้สเตียรอยด์มาแล้วเส้นเอ็นมันขาดเนี่ยบางที3เดือนมันยังไม่ติดเลยคุณดามเฝือกไปเลย3เดือนบางทีแบบโอ้ทำไมมันยังไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับหรือดามเสร็จแล้วก็ไม่ปกติอีกเลยนะครับเจ็บโน่นเจ็บนี่นะครับดังนั้นเนี่ยทั่วไปหมอเขาก็จะไม่ทำให้นะครับในถ้าเกิดว่าฉีด3ครั้งใน1ปี แต่เชื่อหมอนะครับให้ฟังหมอคนที่เขารักษาเสมอนะครับคุณอย่าไปเฮ้ยทำไมอย่างงั้นอย่างงี้เราไม่ทำตามหมอถ้าคุณไม่ทำตามหมอก็ไม่รู้จะทำตามใครแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เรียนมาทางนั้นถ้าคุณไม่แน่ใจในการรักษาของหมอคนนี้เราลองไปถามคุณหมออีกคนหนึ่งที่เขาเชี่ยวชาญคล้ายกันก็ได้นะครับขอบคุณคุณ Samantha นะครับที่สนับสนุนมานะครับที่บอกว่ายิงกันเป็นชาวเวียดนามสัญชาติอเมริกันทั้งหมดผมจะบอกว่างี้ถ้าเกิดใครมาอเมริกาแล้วไปอยู่แถว Los Angeles เนี่ยเขาจะรู้ว่ามีแก๊งเวียดนาม รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าไอ้รุ่นลูกนี่แหละหลายคนกลายไปเป็นแบบแก๊งสเตอร์อะนะครับแก๊งสเตอร์แล้วแก๊งเวียดนามนี่โหดมากที่อเมริกาโหดมากขนาดว่ามันยิงกันต่อหน้าตำรวจเลยเออไม่สนใจตำรวจด้วยยิงกันตรงนั้นน่ะยิงตรงหน้าป้อมตำรวจอะไรเงี้ยตรงสถานีตำรวจออกมาก็ทำอะไรมันไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีไหมมีอย่างงั้นเขาพยายามกวาดล้างหลายรอบแล้วนะครับตำรวจก็กวาดล้างเอาทหารไปลงด้วยนะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่กำจัดมันได้หมดนะครับ ก็อาจจะไม่รู้เกี่ยวอะไรกับกรณีนี้หรือเปล่านะคู่อริตามมาถึงเมืองไทยหรือเปล่านะครับหัวใจรั่วอายุ60ปีอันตรายมากหรือเปล่าอันตรายมากครับมันขึ้นอยู่กับมันรั่วแค่ไหนรั่วมากก็อันตรายมากรั่วน้อยก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรมากกว่านั้นเยอะเช่นการทำงานของหัวใจเป็นยังไงมีโรคประจำตัวอะไรบ้างอาการที่มีคืออะไรนะครับแล้วรักษาอะไรยังไงอยู่นะครับดังนั้นเรื่องพวกเนี้ยควรจะต้องสอบถามคุณหมอที่เขารักษาดีที่สุดการมาบอกว่าหัวใจรั่วอันตรายไหม ของผมมันแค่อายุเยอะผมก็บอกว่ามันอันตรายไว้ก่อนเพราะผมไม่รู้ว่ารั่วแค่ไหนถ้ารั่วน้อยอาจจะไม่อันตรายก็ได้นะครับขอบคุณคุณณทัยนะครับที่สนับสนุนมานะครับถอนฟันล้างปากด้วยน้ำเกลือได้อยู่แล้วครับหมอไทยเนี่ยบางคนบอกว่านมวัวไม่ดีกินแล้วจะเป็นสิวเป็นมะเร็งบ้างถึงขั้นเลิกกินเลยอยากจะให้ตอบเรื่องนมวัวผมเคยทำเรื่องนมวัวไปแล้วนะครับลองไปฟังดูนะครับนมวัวเนี่ยมันมีผลทำให้เกิดสิวจริงนะครับ แต่ไม่ได้กับทุกคน ดังนั้นถ้าเกิดคนไหนกินนมวัวแล้วไม่มีสิวก็ไม่เป็นไรก็กินได้นะครับกินแล้วเป็นมะเร็งมันมีแค่มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องได้ไม่ใช่ทุกมะเร็งนะครับแล้วที่สำคัญคือคุณกินนมไปทั้งชีวิตอะมันไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นมะเร็งนะครับการจะเกิดมะเร็งได้มันไม่ใช่ขึ้นกับนมอย่างเดียวนะครับมันขึ้นกับพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิตนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสูดดม PM 2.5เข้าไปทุกวันผมว่าคนเสี่ยงการเกิดมะเร็งในร่างกายมากกว่าการดื่มนมเสียอีกนะครับแต่ไม่เห็นมีใครสนใจเลยตอนนี้เป็นไงเดินออกไปประเทศไทยเป็นไงใส่หน้ากาก N95 กันเปล่าเห็นสักกี่คนที่ใส่ N95 อย่างดีก็ใส่หน้ากากธรรมดานี่แหละซึ่งมันกัน PM 2.5ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามาบอกนมวัวกินแล้วไม่ดีเป็นมะเร็งบ้างอันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับ ต่อให้เขาเป็นหมอผมก็คิดว่าเขาเป็นหมอแบบอาจจะ social ไปหน่อยนะครับไม่ได้ไปติดตามข้อมูลในทางการแพทย์ที่แท้จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมในคลิปเรื่องนมวัวที่ผมเคยเอามาเนี่ยผมเอางานวิจัยมาแปะไว้ในนั้นถ้าจะเถียงก็หางานวิจัยที่มันตรงกันข้ามมาเถียงสิครับนะครับเดี๋ยวเนี้ยเราอยู่ในยุคข้อมูลเราไม่ใช่อยู่ในยุคของการ
ที่มีลัทธิสมมุติอะไรขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นอย่างงั้นจริงนะครับเราต้องมีข้อพิสูจน์ว่ามันจริงก่อนแล้วถึงจะออกมาเป็นคำแนะนำไม่ใช่ออกมาเป็นคำแนะนำแล้วต้องไปให้คนธรรมดาเนี่ยเขาหาข้อพิสูจน์ว่ามันไม่จริงคือนี่ตรงกันข้ามเนาะอันนี้ประหลาดมากเลยนะครับอันนี้เราส่งอะไรแปลกๆมาเหมือนกันแต่อันนี้ประหลาดนะผมก็ไม่แน่ใจมันมีอะไรขึ้นอยู่ตรงอ่า ด้านหน้าใน TikTok นี่ตลกดีเหมือนกันเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไหมเดี๋ยวลองดูผมเล่นอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมันโผล่ขึ้นมาเฉยๆนะเรายังไม่แน่ใจเลยว่ามันคืออะไรหรือมันต้องกดตรงนี้ enhance มแต่ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะนี่เปลี่ยนที่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะอยู่ๆมันโผล่มาดีปล่อยให้มันโผล่ไปเรายกขึ้นมาตรงนี้นี่เจอหน้าเหมือนเดิมนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร ลองเล่นไปก่อนแล้วกันปล่อยไว้เงี้ยแหละเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราโผล่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไรเนาะนี่หลบอยู่หลังอาหารแล้วกันนะครับยาถ่ายพยาธิถ้าอยากถ่ายก็ไปหาเภสัชนะครับแล้วก็เลือกเอาชนิดที่ชอบนะครับโดยทั่วไปก็ขึ้นอยู่กับคุณสงสัยพยาธิอะไรถ้าสงสัยพยาธิตัวกลมก็กิน Albendazole นะครับถ้าสงสัยพยาธิตัวแบนก็ Praziquantel ถ้าเกิดไปหายา Ivermectin มาได้ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เคยทำคลิปเรื่องการวางแผนการเรียนอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบบ้างหรือเปล่าเคยครับแต่ไม่ได้ตั้งชื่อไว้ว่าอย่างนั้นนะครับคือมีคลิปหลายคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการอ่านหนังสืออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับลองไปดูแล้วกันยาดูไทล็อกกินวันละครึ่งเม็ดนานเท่าไรถึงจะทำให้กระดูกพรุนถ้ากินเพื่อที่จะทดแทนฮอร์โมนไทรอยด์ที่ขาดไม่มีเกี่ยวข้องครับมันไม่ได้ทำให้กระดูกพรุนแต่พวกที่ประหลาดก็คือไปกินเยอะจนเกินไปจนกระทั่งร่างกายมีฮอร์โมนที่สูงจนเกินไปพวกเนี้ยแหละที่มันจะเกิดกระดูกพรุนนะครับ แต่ว่าไม่มีระยะเวลาที่กำหนดว่าเมื่อไหร่จะต้องเกิดนะครับมะเร็งตับขนาด9เซนถือว่าอันตรายขนาดไหนถือว่าอันตรายมากครับเพราะว่ามันน่าจะผ่ายากมากอยู่นะครับมันใหญ่เกินไปนะครับไปโดนฟิลเตอร์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแล้วก็ปิดไม่เป็นด้วยนะครับเดี๋ยวออกจากไลฟ์แล้วก็เข้าใหม่ดีกว่าเพื่อความแน่นอน วันนี้พามาดูนี่เราก็แต่ว่ามันไม่สามารถให้มันนี่เอาออกไปแล้วดีแล้วก็เข้าๆออกก็ได้นะสบายดีสามารถนำเส้นเลือดที่ขามาทำบายพาสหัวใจได้จริงหรือเปล่าจริงมันเป็นเรื่องปกติครับเราก็ทำอย่างนั้นกันอยู่แล้ว สิวขึ้นที่รักแร้เพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีอะไรไปอุดตันที่บริเวณนั้นครับต้องไปหาหมอแล้วรักษานะอันนี้อะไร Polio Scan เชื่อถือได้แค่ไหนเชื่อถือไม่ได้เลยครับ
อืมพวกศาสตร์ประหลาดๆเนี่ยที่ประกันเขาไม่จ่ายนะครับคิดไว้ก่อนเลยว่าเชื่อไม่ได้นะครับผิวไหม้จากยาแต้มสิวใช้อะไรทาดีครับไม่ต้องทาครับปล่อยไว้เฉยๆนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเยอะยิ่งทายิ่งเป็นนะครับมีไหมที่เจอ murmur น้อยมากแทบไม่ได้ยินแต่จวดเจอลิ้นหัวใจรั่วโอ๊ยเยอะแยะไปนะครับขึ้นอยู่กับหูคนไหนเป็นคนฟังถ้าเป็นหูฟังระดับเทพนะครับแบบอาจารย์คาร์ดิโอดีๆเนี่ยฟังปุ๊บก็ได้ยินนะแต่ถ้าเป็นหูพวกผมอย่างเงี้ยฟังแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่เจออะไรก็ได้เป็นธรรมดาไม่ได้แปลกอะไร กินนมก่อนเป็นไขมันก่อตับจริงไหมครับไม่จริงครับไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหนเหมือนกันนะแต่สิ่งที่ได้ยินมาผิดครับในคนใช้ Ivermectin ถ่ายพยาธิเป็นปกติด้วยเหรออ่าในอเมริกาใช้แต่ประเทศไทยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่างที่เนี่ยเวลาเรามี Strongyloids เราก็ใช้ Ivermectin ในการรักษานะครับขอบคุณคุณอาร์ตนะครับที่สนับสนุนมานะครับวิธียืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงอืม จริงๆวิธียืดมันไม่ได้ยากอะไรคุณนั่งลงไปแล้วก็ยืดขาเข่าตึงนะครับแล้วก็พยายามเอื้อมไปจับปลายเท้านะครับแค่นั้นมันก็จะยืดแรงยืดได้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายืนตรงนะครับแล้วข้างที่จะยืดเนี่ยให้เข่าข้างนั้นตึงไว้หลังจากนั้นเนี่ยให้โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ย่อขาข้างที่เราไม่ต้องการยืดนะครับให้มันเริ่มรู้สึกตึงบริเวณ hamstring นะแค่นั้นเองมีอยู่แค่2ท่าที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดกลัวล้มก็ทำที่พื้นก่อนก็ได้นะครับขอบคุณคุณ Samantha แล้วก็คุณ Tomoko นะครับที่สนับสนุนมานะครับ มีหมอออกรายการบอกว่าทฤษฎีบำรุงเส้นเลือดฝอยเพื่อรักษาเส้นเลือดตีบที่เป็นเรื่องหัวใจอ๋อไอ้ทำ EECP ปกติเราไม่ใช้เป็นวิธีแรกครับเราจะใช้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันสู้วิธีอื่นไม่ได้เลยนะครับวิธีเนี้ยคือเราจะใช้ในกรณีคนที่เขามีโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันแล้วไม่สามารถผ่าตัดได้ไม่สามารถทำ stent ได้หรือทำไปแล้วมันยังคงมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอยู่ไอ้อย่างงี้นี่แหละ ที่เราสมควรทำ EECP แต่เราไม่ใช่แบบเฮ้ยทุกคนเป็นมาแล้วไปทำ EECP หรือแบบจะทำเพื่อป้องกันอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้องไม่ถูกตามหลักทางการแพทย์ที่เราจะทำ Stiff Person Syndrome ผมเพิ่งจะลงคลิปใหม่ไปอีกรอบนะครับคือผมลงไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนตั้งแต่2ปีก่อนโน้นแล้วก็เอามาลงใหม่เพราะว่าเห็นมีคนถามลองไปฟังในคลิปนั้นดูครับบอกไว้ทั้งหมดแล้วนะครับว่ามันเกิดจากอะไรอาการไมเกรนเบื้องต้นเคยทำคลิปไปแล้วครับไปฟังดูนะครับว่าอาการมันเป็นแบบไหน Water Fasting จริงๆผมเคยตอบไปแล้ว2-3คนนี่นาเออคนไหนที่ทิ้งคำที่ไปถามผมในคลิปต่างๆเนี่ยกรุณากลับไปอ่านด้วยนะเพราะว่าผมเห็นหลายคนเนี่ยคนเดิมเลยเขียนคำถามไว้แล้วผมไปตอบแต่ไม่อ่านแล้วมาถามในไลฟ์คือไม่รู้จะทำเพื่ออะไรอย่างงี้ไม่ต้องเขียนตั้งแต่แรกมาถามในไลฟ์ก็จบเรื่องหรือไม่งั้นก็เลือกเอาสักทางอะถามตรงนั้นให้มันจบๆเราจะได้ตอบทีเดียวเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งพยายามอ่านคำถามคนอื่นด้วยเพราะว่ามันจะได้ประโยชน์กับเรานะครับบางทีมันก็เป็นคำถามที่เราต้องการจะรู้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราแค่แบบอยากจะถามอะเพื่อให้ผมตอบแต่ว่ามันมีคนถามไปแล้วอะนะครับอย่าง water fasting อะมีคนถามแบบเยอะมากหลายครั้งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาแล้วถ้าทำคลิปออกมาก็กรุณาไปฟังแล้วก็เอาไปกระจายให้คนอื่นเขารู้ต่อนะครับไม่จำเป็นต้องเอาคลิปผมไปให้เขาดูนะแต่ว่าคุณเอาความรู้ที่ผมให้ในคลิปนั้นน่ะไปบอกจะได้เข้าใจกันตรงกัน คือมันสามารถทำได้ถ้าคุณค่อยๆหัดมันแล้วก็ต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้มีภาวะทุพโภชนาการไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่ร้ายแรงอยู่ในร่างกายเพราะถ้ามีมันมักจะมีปัญหาถ้าเกิดคุณทำมันนะครับที่สำคัญคือต้องมั่นใจว่าไม่มีปัญหาในแง่ของการขาดเกลือแร่ชนิดต่างๆในขณะที่ทำด้วยนะครับ
เทคนิคแก้ง่วงเวลาอยู่เวรกินน้ำแข็งครับช่วยได้ USA มีแก๊งคอลเซนเตอร์มีครับแต่ส่วนใหญ่แก๊งคอลเซนเตอร์เนี่ยเขามักจะส่งมักจะมีการหลอกหลายๆอย่างเช่นส่งอีเมลมานะครับส่งมาจากพวกหน่วยงานเก็บภาษีแล้วบอกว่าคุณค้างภาษีอะไรเงี้ยหรือมีคล้ายๆของประเทศไทยมีอะไรค้างอยู่ที่คัสตอมแล้วเราต้องไปเอามันออกมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบงก์ของคุณโดนยึดหรือบัตรเครดิตของคุณจะหมดอายุให้กดเข้าไปต่ออะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ ปวดเข่าเวลางอดังก๊อบแก๊บควรต้องไปตรวจสิครับนะถ้ามันปวดต้องไปตรวจแต่ถ้ามันก๊อบแก๊บไม่ปวดไม่ต้องตรวจครับมันเป็นธรรมดาได้ไม่ต้องทำอะไรกับมันเวลามีเสมหะดื่มน้ำอุ่นยิ่งทำให้เสมหะข้นขึ้นไม่จริงครับอันนี้ไม่รู้ใครสอนเนาะน่าจะไม่ถูกต้องนะครับความร้อนนี่ทำให้เสมหะมันนิ่มลงนะครับคุณก็ลองดูก็ได้สมมุติว่าคุณมีเยลลีก้อนหนึ่งคุณว่าเอาไฟไปรนมันเนี่ยเยลลีมันจะนิ่มลงหรือมันจะแข็งขึ้นหรือมันจะเหนียวข้นขึ้นเออ ถ้าคิดไม่ออกก็ลองเอาเยลลีมาก้อนหนึ่งถ้าเจอไฟมันจะเป็นยังไงถ้าเรามันไปแช่ช่องแข็งมันจะเป็นยังไงเยลลีอยู่ในช่องแข็งมันกลายเป็นของแข็งขึ้นไหมเป็นเอาไปไว้โดนไฟมันเป็นไงมันก็อ่อนตัวลงเสมหะเราก็อย่างเดียวอะนะคุณคิดว่าเอาเสมหะไปแช่ตู้เย็นน่ะเสมหะมันจะแข็งไหมมันก็ต้องแข็งสินะเอาไฟไปรนเสมหะเสมหะมันจะเหนียวขึ้นเปล่าไม่หรอกเสมหะมันก็ต้องอ่อนตัวลงดังนั้นเนี่ยอุณหภูมิพวกนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ ร่างกายมีแผลถลอกบ่อยเช่นหกล้มแผลสดมีดบาดหากไม่นำเลือดติดเชื้อแทรกซ้อนผลเสียระยะยาวหรือเปล่าเอ่อถ้ามันแค่การถลอกจากการปีนผาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือแผลที่มันใหญ่นะครับเช่นแผลไฟไหม้แล้วมันไม่หายสักทีมีอะไรซ้ำซ้อนอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้พวกเนี้ยมันกลายไปเป็นมะเร็งได้นะครับเราจะเรียกว่า Margarine ulcers นะครับคือมันจะกลายไปเป็นมะเร็งนี่แหละ LDL 200แล้วเป็น Panic ทานยาร่วมกันได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรจะบอกว่าจริงๆเนี่ยยารักษาเรื่องของ LDL สูงอะมันมีตัวใหม่ที่มันดีแต่ว่ามันแพงมากเลยนะครับตัวหนึ่งเป็นยาฉีดนะครับยาฉีดเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เท่าไรที่เมืองไทยนะแต่ที่นี่ก็แพงมากเหมือนกันแล้วก็อยู่ๆจะไปฉีดเลยก็ไม่ได้นะครับแล้วมันต้องฉีดอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ฉีดครั้งเดียวแล้วจบนะครับ กับอีกตัวหนึ่งเป็นยากินยาฉีดนี่ชื่อ PCSK9 inhibitor นะครับชื่อมันยาวๆหน่อยแล้วก็มียกตัวอย่างเช่น Evorokimab อย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในยาตัวนี้นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นยากินซึ่งก็ผลข้างเคียงต่ำมากต่ำกว่า Statin อีกแต่ว่าแน่นอนแพงมากเลยแพงแบบมหาศาลเดือนหนึ่งหลายหมื่นอะนะครับเท่าที่ผมรู้ที่อเมริกานะที่ไทยไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ายาตัวนี้ชื่อ Bempedoic acid นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนรวยแล้วอยากจะกินของเจ๋งก็ลองดูก็ได้นะครับอืมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันคืออะไรแม่ใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจพอถอดแล้วคุณหมอให้ใส่ออกซิเจนแรงดันสูงแล้วเขาค่อนข้างแรงพอหายได้กลับบ้านเลยไม่แน่ใจว่าสามารถเอากลับไปใช้ครั้งถัดไปได้หรือเปล่าได้ครับถ้าเกิดว่าเป็นของเราที่เราซื้อไปแล้วอะเราก็เก็บไว้ใช้ต่อได้นะครับอายุ80มีโรคหัวใจถ้าแล้วการผ่าตัดใหญ่อย่างมะเร็งตับนี่คุ้มค่าเสี่ยงไหมครับไม่คุ้มครับ ถ้าอายุเยอะไม่แข็งแรงมีโรคหัวใจบอกเลยว่าผ่าใหญ่ไม่มีทางคุ้มเด็ดขาดเพราะผ่าเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ฟื้นอีกเลยหรือไม่ฉะนั้นก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาต่างๆแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามีโรคประจำตัวเยอะไม่แข็งแรงอยู่แล้วตั้งแต่แรกผมจะบอกเลยว่าถ้าเราเป็นมะเร็งนะแล้วรักษาประคับประคองจะดีที่สุดยกเว้นกรณีเดียวก็คือหมอเขาดูว่ามั่นใจมากว่าเขาสามารถ
ผ่าแล้วโรคมันดีขึ้นชัดเจนรวมทั้งผลแทรกซ้อนน้อยอันเนี้ยต้องคุยกับคุณหมอแล้วเพราะว่าหมอแต่ละคนเนี่ยฝีมือไม่เท่ากันนะครับดังนั้นก็ต้องถามหมอคนที่เขารักษานะครับอืม แต่ถ้าเป็นผมถ้าหมอเขาไม่พูดออกมาตรงๆว่าผมมั่นใจมากเลยนะว่าถ้าผมรักษาแม่ของคุณเนี่ยอย่างน้อยอะ80% 90%อะผมมั่นใจว่าผมสามารถตัดไอ้ก้อนนั้นออกมาได้โดยที่แม่คุณเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าหมอเขาไม่พูดแบบนี้ออกมานะผมจะแบบโอเคงั้นเราขอไปรักษาตามอาการจะดีกว่าเพราะว่าผ่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆและสุดท้ายถามความสมัครใจของคุณแม่ด้วย อย่าหลงลืมตรงนี้เป็นอันขาดเพราะว่าหลายครั้งผมเห็นลูกหลานเนี่ยตัดสินใจแทนพ่อแม่นะครับตัดสินใจในฐานะที่ว่าเราอยากจะให้เป็นยังไงอยากจะทำอะไรแต่เราไม่ได้ถามเลยคนที่เขาโดนผ่าโดนรักษาเนี่ยเขาอยากจะทำการรักษาหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณรับรู้ไว้นะอืมการรักษาคือรักษาคนไข้ไม่ได้รักษาตัวเองนะครับไม่ได้ทำเพื่อความสบายใจของเราแต่ต้องทำเพื่อความสบายใจและความต้องการของคนไข้เป็นหลักนะครับ ส่งกระเพาะอาหารจะเห็นกล่องเสียงด้วยไหม เห็นแต่หมอเขาจะไม่สนใจครับ แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามันเป็นอะไร DNA บอกความเสี่ยงสุขภาพต่างๆเชื่อได้หรือเปล่า เชื่อได้แค่บางอย่างเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ทุกอย่างก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ปัจจุบันถ้าจะเกิด Asian Hate ขึ้นมาอีกในอเมริกา ต้องกังวลเรื่องผลกระทบต่อเอเชียด้านไหนบ้าง ก็ก็ต้องระวังเวลาที่เราไปไหนนะครับเวลาที่ผมระวังที่สุดก็คือเวลาที่เดินไปที่รถนะครับเพราะว่ามันมักจะมีคุณดูหนังบ่อยๆคุณจะต้องกลัวใช่ไหมเวลาที่พระเอกมันจะเดินไปที่รถเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่แถวนั้นเปล่าใช่ไหมอาจจะมีปีศาจก็ได้อยู่ตรงนั้นน่ะหรือว่ามีตัวอะไรอยู่นะครับดังนั้นในตัวผมเนี่ยเวลาที่ผมจะเดินไปที่รถเนี่ยผมจะมักจะเตรียมพร้อมไว้เสมอเลยนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีของแหลมคมที่ติดไว้กับมือ นะครับสายตาเราก็ต้องพยายามจ้องมองในบริเวณที่มันเป็นมุมอับต่างๆนะครับข้างหลังเราก็มีเป้เผื่อมันมาโดนอะไรเราก็มีเป้อยู่ข้างหลังแล้วข้างในมันก็มีคอมซึ่งมันก็จิ้มคอมทะลุก็คงยากหน่อยเนาะใช่ไหมงั้นเราก็ต้องระวังตัวตรงไหนที่มีอะไรแปลกๆเราก็อย่าไปแล้วก็ถ้าจอดรถก็จอดในที่ที่มันสว่างมีคนเขาเยอะๆนะครับถ้าแว็กขนแล้วมี Abscess ไปหาหมอให้จิ้มออกแล้วมันยังไม่หมดควรไปเจาะให้เรียบร้อยหรือเปล่าควรนะครับควรหายไซนัสแล้วกลับมาเป็นอีกได้หรือเปล่าได้ครับ ยาไขมันมีผลข้างเคียงถ้าทานนานๆอันนี้ไม่จริงเนาะเอ่อถ้าไขมันปกติเราเลิกทานได้หรือเปล่าถ้าเลิกทานมันก็สูงกลับมาใหม่เหมือนเดิมอะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องให้มันต่ำกว่าปกติเสียก่อนหมอเขาถึงจะเริ่มลดยาถ้ามันปกติเนี่ยผมจะไม่สนใจก็คุณกินยาต่อไปไอ้ที่มันปกติเนี่ยเพราะว่ายาที่คุณกินนั่นแหละนะครับผมไม่เปิดคลินิกที่ไทยแล้วก็ที่อเมริกาครับ แล้วก็ไม่คิดจะเปิดคลินิกด้วยนะครับแม้ว่าในอนาคตจะเป็นอะไรก็คือถ้าแต่ไม่แน่เหมือนกันอนาคตมันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับแต่ว่ายังไม่คิดนะครับพ่น Serotype เพิ่งนึกได้เวลานี้เลยเพราะพ่นยาก็ไม่ได้เป็นอะไรครับสามารถทำได้ Cryptococcus จะมาด้วยอาการ Neuro หรืออาการทาง respiratory มากกว่าในปกตินี่คือในคนปกติหรือในไหนครับถ้าใน host ปกติเนี่ยจะเป็นทาง respiratory มากกว่าเพราะว่าพวกนี้มักจะเกิดจากการสูดดมมันเข้าไปเยอะๆนะครับแล้วก็เกิดการอักเสบที่อยู่ในปอดนะพวกนี้ก็คนธรรมดาก็เป็นได้แบบไปเที่ยวถ้ำอะไรที่มันมีขี้เยอะๆอย่างเงี้ยขี้พวกนกพวกค้างคาวพวกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะได้ปลาตัวนี้ไป แต่ถ้าโฮสต์ไม่ปกติแล้วเนี่ยมักจะเป็นที่สมองมากกว่านะครับอ๋อแล้วระวังไว้อย่างหนึ่งนะ Cryptococcus meningitis เนี่ยมันบางคนไม่มี stiff neck นะครับอย่าไปคิดว่าต้องมี stiff neck นะแล้วต้องเป็นไอ้นี่นะมันมาได้ปวดหัวเยอะๆก็ได้นะครับจาก increased ICP นะครับ มันมีมาหลายรายแล้วที่แบบโอ้เราเจาะหลังทีเดียว pressure โน่น6-70อย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่มี stiff neck เลยหรือบางคนแค่ปวดหัวแบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองปวดหัวแบบดูเหมือนปวดหัวธรรมดานะปวดเครียดอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเจาะมาโอ้โฮ pressure 50
บางคน pressure นู่นเอา2อันมาต่อกันก็ยังไม่ได้เลยเกินนั้นไปอีกนะครับไปร้านยาจ่าย Albendazole ก็ดีแล้วครับในคนไม่เจอ Ivermectin ถ้าไม่เจอก็ใช้ Albendazole นั่นแหละดีแล้วนะครับเราอย่าไปใช้ของแปลกเลยอย่างที่บอกไงครับว่าถ้าประเทศไทยยังไม่เอามาใช้ในคนเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องทำตามอเมริกาก็ได้อเมริกาเขาใช้ Ivermectin อเมริกาเนี่ยไม่มี Albendazole หรือมีมันก็หายากมากนะครับอืมตาแห้งมากถ้าเอาเลือดมาทำเซรั่มยุ่งยากไหมครับยุ่งยากครับแพงด้วย ข้อดีก็อาจจะได้ผลข้อเสียก็คือมันอาจจะไม่ได้ผลแล้วมันก็แพงนะครับดังนั้นลองคุยกับหมอตาหลายๆท่านให้แน่ใจเสียก่อนว่าคุณลองทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับสิวที่หลังไปหาหมอผิวหนังเลยครับเป็นเพราะทานแป้งไขมันโปรตีนมากไปหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวกันครับแต่บางคนถ้าทานพวกนมเยอะๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีนมเป็นส่วนประกอบมันก็จะเป็นแบบนั้นได้นะเปิดโรงพยาบาลไม่น่าจะดีนะครับทุนไม่หนาพอนะครับแต่ถ้าเกิดคุณให้ผมสัก2-3หมื่นล้านผมก็จะพยายามเปิดให้นะ ไปเที่ยวเร็วๆนี้ไม่รู้เหมือนกันจะไปไหนครับยังไม่ได้ดูเลยครับสั่งหนังสืออังกฤษประมาณ10,000 บาทระหว่างรอหนังสืออีเมลมาบอกว่าจ่ายแท็ก30,000ไม่งั้นไม่เอาหนังสือไม่จ่ายทำเฉยๆหนังสือก็ส่งมาปกตินี่มิจฉาชีพมันเก่งก็รู้ด้วยนะครับดีแล้วครับนักท่องเที่ยวถูกวางยาแถวล่างโรงแรมลาดประสงค์อ้าวตกลงวางยาไม่ใช่โดนยิงเหรอนึกว่าโดนยิงเสียอีกนะครับน้ำตาลและคาร์บส่วนที่กินเข้าไปถูกแปลงเป็นไขมันแล้วการกินไขมันดีหากมีส่วนเกินร่างกายมีกระบวนการกักเก็บไปใช้ทำอะไรบ้าง ไขมันดีที่มันมากจนเกินไปมันก็กลายเป็นไขมันไม่ดีในร่างกายเรานี่แหละนะครับไม่ใช่ว่าคุณกินของดีๆเข้าไปเยอะๆแล้วมันจะดีนะของดีกินเยอะมันกลายเป็นไม่ดีได้นะครับต้องระวังตรงนี้หน่อยนะครับไวรัส B ควรรักษาตัวยังไงควรจะไปฟังคลิปที่ผมพูดเรื่องรายละเอียดไวรัส B ไว้ทั้งหมดก่อนเลยนะครับอันดับแรกเลยที่เหลือคือหมอเขาบอกอะไรให้ทำตามด้วยอย่าไปเฮ้ยไม่ได้อะไรเงี้ยแนวทางการรักษาของไวรัส B เนี่ยคือต้องฉีดวัคซีนป้องกันตับอักเสบ A ด้วย แล้วก็ต้องตรวจติดตามกับคุณหมอเขาเป็นระยะๆความบ่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าไวรัสมันมีกี่ตัวในร่างกายนะครับต้องตรวจอัลตราซาวด์ทุก6เดือนตรวจค่า AFP ทุก6เดือนดูว่าเป็นมะเร็งตับหรือเปล่านะครับเหล้าบุหรี่ยาเสพติดห้ามใช้เด็ดขาดนะครับอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะนิดเดียวก็ไม่ได้นะบางคนบอกเฮ้ยสังสรรค์นิดหนึ่งไม่เป็นไรหรอกแก้วเดียวไม่เป็นไรไอ้แก้วเดียวไม่เป็นไรเนี่ยมันจะมีแก้วที่2ที่3ตามมาประจำเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ ที่เหลือก็ออกกำลังกายเหมือนคนทั่วไปออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพออย่าเครียดถ้าเครียดก็แก้ไขให้ทันท่วงทีนะครับทานอาหารก็ทานให้สมดุลอย่าไปทานอะไรแปลกๆนะครับอืม Doxazosin ทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่ครับซื้อน้ำหอมมาเก็บไว้ในกล่องหรือทิ้งกล่องไปเลยทิ้งกล่องไปเลยครับงงทำไมใช้สลับไปมาอย่างไหนดีกว่าอย่างไหนไม่มีอย่างไหนดีกว่าอย่างไหนครับมีอย่างที่มันมีนี่แหละครับ ที่นี่ใช้อีกแบบเพราะเหตุใดไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะเพราะที่ประเทศไทย Ivermectin ไม่มีของคนครับอืมดังนั้นไม่ต้องสนใจอะไรหรอกนะประเทศไหนมันจะใช้วิธีการรักษาต่างกันยังไงมันเป็นเรื่องของประเทศไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปนั่งแบบเฮ้ยของประเทศนั้นมันดีกว่าทำไมเราไม่เอามาใช้แล้วบางทีเราก็ไปมองเหมือนกันอ้าวของประเทศเราดีกว่าทำไมไม่เอาที่นั่นไปใช้ทำไม2ประเทศใช้ไม่เหมือนกันคือมันเป็นนโยบายประเทศเขาอะนะครับเราทำอะไรกับมันไม่ได้ต่อให้คุณรู้คุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ หรือถ้าว่าเฮ้ยคุณรู้คุณจะไปขวนขวายหา Ivermectin ในประเทศไทยมาใช้ที่แบบเฮ้ยไปเอาของช้างของหมามากินได้ไหมอะไรเงี้ยคำตอบมันก็คือไม่ได้ครับนะ Water fasting รักษาเนื้องอกได้จริงไหมครับไม่จริงครับ Water fasting ไม่สามารถรักษามะเร็งได้
ไม่มีอะไรที่นอกเหนือไปจากการแพทย์แผนปัจจุบันที่รักษามะเร็งได้นี่กล้าพูด100%คนที่บอกว่าไปกินเซซามีนไปกินน้ำต้มใบมะละกอกินสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่แล้วมะเร็งหายไปเนี่ยขี้โม้ทั้งนั้นมันไม่เคยมีคนไหนที่กล้าออกมาพูดเลยว่ามะเร็งที่มันหายไปเนี่ยมะเร็งชื่อว่าอะไรเป็นขั้นไหนชนิดไหนมีผลการตรวจหรือเปล่ามีผลการทำ biopsy ไหมมีการ CT สแกนซ้ำไหมแล้วรักษาด้วยวิธีอะไรบ้างนอกเหนือจากการใช้ไอ้ของพวกนี้ ผมยังไม่เคยเห็นสักเคสเลยนะที่ออกมาพูดแบบเป็นประสบการณ์ออกมาช่องหมอคนนั้นหมอคนนี้ไม่เห็นมีคนไหนเอาประวัติการรักษาทั้งหมดมาให้ดูดังนั้นในเมื่อไม่มีประวัติใครเขาจะมโนอะไรขึ้นมาได้ถูกเปล่าเราจะไปเชื่อก็ไม่ถูกแล้วอะนะครับอืมญาติเคยทำ Sleep Test แล้วไม่ยอมซื้อ CPAP แบบนี้ต้องเริ่มต้นใหม่หมดนะครับเริ่มครับตะคริวกินน่องตอนนอนมันเกิดจากการทำงานแบบยืนทั้งวันใช่ไหมครับอาจจะใช่แก้ยังไงมีคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นดู พี่สาวใส่แว่นกันแดดแล้วมีเวียนหัวอาเจียนต้องทำอะไรแก้ยังไงก็ถอดแว่นกันแดดออกครับแล้วที่สำคัญต้องไปเช็กสายตาด้วยว่าสายตาเรามันสั้นมันยาวมันเอียงอะไรไหมนะครับแล้วแว่นสายตากับแว่นกันแดดขึ้นอยู่กับแว่นกันแดดลักษณะโครงมันเป็นยังไงมันเป็นแบบโค้งหรือเปล่ามองเข้าไปข้างในภาพมันมีการบิดเบี้ยวมันก็อาจจะมีเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับลองเปลี่ยนชนิดแว่นไปตรวจสายตาดู เดินป่าแบบไหนลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเดินป่าแบบที่เป็นป่าใหญ่ครับป่าใหญ่ป่าที่มีต้นไม้เยอะๆถึงจะพอช่วยได้บ้างแต่ไม่ได้แปลว่าคุณเดินแล้วคุณจะไม่เป็นมะเร็งนะลดความเสี่ยงไม่เท่ากับความเสี่ยงเป็นศูนย์นะหลายคนมักจะมีความเข้าใจที่ประหลาดๆแบบว่ากินไอ้ตัวนี้แล้วไม่เป็นมะเร็งทั้งนั้นอาหารเสริมต้านมะเร็งกินแล้วไม่เป็นมะเร็งไม่ใช่นะครับกินมันก็ยังเป็นอยู่ดีนั่นแหละครับ อะไรทำให้คนที่ซื้อยาเชื่อยาพวกนั้นมากกว่าไปหาแพทย์ข้อแรกก็คือการเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องที่ดีในต่างจังหวัดเนี่ยมันยากนะครับเหตุผลที่ยากเพราะว่าข้อแรกคืออ่าเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินหมอที่ไปอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายคนนะโดนบังคับไปอยู่ คนที่โดนบังคับไปอยู่เนี่ยคือเขาก็ไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้วงานก็เยอะนะครับเงินก็น้อยมันก็แบบโอ้โฮเคสมาถึงวันละเป็น100เคสตรวจให้ละเอียดมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าพอไม่ได้งานเยอะๆเงินไม่ได้ปุ๊บก็ลาออกเลยดังนั้นการตรวจก็จะเป็นแบบขอไปทีได้นะในบางกรณีนะครับแต่บางกรณีหมอบางคนก็คือตั้งใจมากๆในการรักษาคนไข้นะครับพวกนี้ก็คือเป็นส่วนน้อยที่สำคัญคือนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีหมอคนที่เขาตั้งใจกลับไปทำงานที่บ้านเกิดตัวเองโอเคอยู่ตรงนั้นดีจริงนะแต่การที่จะอัปเดตความรู้ต่างๆก็อาจจะมีข้อจำกัดเหมือนกันการที่มีข้อจำกัดทางด้านความรู้นะครับประกอบกับคนไข้หลายๆคนเนี่ยที่ความรู้มันไม่ถึงเนี่ยความเข้าใจไม่ถึงเนี่ยก็เวลาไปหาหมอไปหาทีไรก็ให้ยาตัวนี้มาทุกทีทำไมมันถึงไม่หายสักทีเบาหวานก็ไม่หายขาดไปมีแต่เพิ่มยาไม่มีลดยาบ้างเลยเนี่ยแต่พอไปฟังอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า นี่เบาหวานทำอย่างนี้สิหายขาด100%นต์นะครับแก้มะเร็งแก้เบาหวานแก้ไขมันแก้ดวงตาแก้ทุกโรคเลยหายขาดคนเราเนี่ยพอมันเชื่อคำว่าหายขาดมันก็เหมือนปลาโง่ๆตัวหนึ่งอะเจอเหยื่อแบบโอช้ามารีบกินเลยนะกินเข้าไปปุ๊บก็เจอเบ็ดตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้ผมต้องมองว่าคือเกิดมาโชคร้ายอะเกิดมาโชคร้ายแล้วยังโชคร้ายซ้ำซ้อนก็คือเกิดมาในบริเวณที่มีปัญหานะครับ มีความเข้าใจอะไรไม่ค่อยเยอะแล้วยังดันไปโดนเขาหลอกอีกต่างหากนะครับบางทีเงินที่เราหามาได้ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปให้คนพวกเนี้ยนะครับการรักษาจริงๆมันอาจจะไม่ได้ใช้ราคาไม่ได้ใช้เงินเยอะแต่พอไปซื้ออาหารเสริมโอ้โฮแพงกว่าเดิมอีกเป็นหมื่นเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็จะแย่นะครับต้องไปหาเหตุนะครับ
ตรวจคัดกรองโครโมโซมตัวอ่อนเด็กหลอดแก้วก่อนฝังได้เพศหญิงหลังจาก 14 วีกผลตรวจได้เพศชายไม่ตรงกันผลแบบไหนแม่นยำกว่าผลแบบหลังจะแม่นยำกว่าครับเพราะส่วนใหญ่ตัวอ่อนมันอาจจะไม่แม่นเท่าไรเพราะว่าตอนหลังแล้วมันพอมันมีหลายๆเซลล์เข้าก็น่าจะแม่นได้กว่าอ๋อแล้วบางทีตัวอ่อนตอนแรกที่เราใส่เข้าไปเนี่ยบางคนเขาแยกเป็น2อันได้ด้วยนะพอมันแยกเป็น2อันเกิดเป็นเด็ก2คนทีนี้เกิดเป็นเด็ก2คนคนหนึ่งอาจจะฝ่อไปแล้วอีกคนหนึ่งอาจจะโตมาแทนที่ก็ได้ก็จะมีกรณีแปลกๆอย่างงี้เหมือนกันนะครับเนื้องอกมดลูก12เซนไม่มีอาการต้องฉี่บ่อยเก็บไปเรื่อยๆมันจะลดขนาดไหมมักจะไม่ครับ12เซนนี่มันไม่ค่อยลดขนาดเท่าไรแล้วอย่างดีมันก็ลดไปนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะไปผ่าตัดเอ่ก็ลองดูว่ามันมีอาการเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าอาการมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันดีขึ้นอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่มันมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะต้องไปจัดการกับมันหน่อยนะครับทาลัสซีเมียถ้ามีลูกพอมีวิธีไหนที่ไม่ให้ลูกเป็นไหมอ่แทบจะไม่มีเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นทาลัสซีเมียแบบไหนยีนมีความผิดปกติตรงไหนอัลฟาหรือเบต้ายีนแล้วมันผิดปกติกี่สายนะครับเป็นเบต้าทาลัสซีเมียเมเจอร์หรือเป็นอัลฟาแล้วมันอัลฟาตัวไหนหายไปนะครับมันก็ต้องไปดูตำแหน่งโครโมโซมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับถ้าเราเป็นแบบไม่เต็มขั้นอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่คู่สมรสของเราเขาเป็นคนปกติโอกาสจะออกมาปกติอะมีสูงนะครับอืมเลือกอีกครั้งจะเลือกแพทยศาสตร์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับคงจะต้องโยนเหรียญใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ไม่ได้แบบอยู่ๆจะเลือกแพทยศาสตร์ในตอนนั้นครับอันนี้อะไร Dutasteride ช่วยลดผมร่วงได้จริงหรือเปล่าก็จริงนะครับจะมากแค่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอบไม่ได้ถึงความปริมาณมันนะครับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบจำเป็นครับโดยเฉพาะคนอายุเยอะเนี่ยจำเป็นมากนะครับแล้วก็คนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับนอนกลางคืนหลังจากและลำตัวจะร้อนๆทั้งที่เปิดแอร์เป็นปกติเกิดเพราะอะไร เพราะว่าเราสังเกตมันนี่แหละครับถ้าไม่สังเกตมันก็ไม่ร้อนนะแล้วก็หลายอย่างคือเตียงมันเก็บความร้อนหรือเปล่านะครับบางคนกินของที่ร้อนๆเข้าไปหรือกินของที่ทำให้ร่างกายมันต้องย่อยเข้าไปก่อนนอนก็จะมีปัญหาแบบนั้นได้นะผู้หญิงก็มีลูกกระเดือกแต่มันเห็นไม่ชัดไม่ปูดออกมาทำไมผู้ชายถึงเห็นชัดเพราะว่าลักษณะของลูกกระเดือกของผู้หญิงกับผู้ชายมันเจริญเติบโตไม่เหมือนกันครับมันก็เป็นอวัยวะตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับคุณเพียวก็เข้าใจเนาะผมจะแนะนำหนังสือเรื่องโต๊ะโตะจังนั่นแหละดีแล้วครับ การแต่งงานต้องแต่งห่างกันกี่รุ่นถึงจะป้องกันเลือดชิดฮะเลือดชิดผมไม่รู้จักเลือดชิดครับแล้วก็แต่งงานเราไม่ควรจะแต่งงานกันในเครือญาติอยู่แล้วไม่ว่าจะห่างกันกี่รุ่นก็ตามนะครับผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่เกาแผลกดทับทำยังไงได้บ้างใส่ปลอกแขนแล้วบอกแล้วแต่ไม่ฟังควรทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้ครับถ้าใส่ปลอกแขนเขาก็ไม่เกานะครับก็เกาไม่ได้เหลือวิธีสุดท้ายคือถ้าเกามากจนกระทั่งมันแย่เลยก็ต้องมัดไว้อะนะ มันบอกไม่ได้หรอกของพวกนี้มันคันอะเหมือนถ้าเกิดคุณโดนแมลงไต่แล้วคุณคันคุณจะทำยังไงอะคุณก็ต้องตบนะครับสมมุติว่าเนี่ยผมเอาตัว
อะไรสักอย่างไปเอามดไปไต่คอคุณแล้วผมบอกว่าห้ามเกานะแล้วมดมันก็ไปเรียกพวกเพื่อนมันมาเอามา10ตัวไต่ๆๆๆๆห้ามเกานะคุณจะเชื่อผมไหมโอ้แต่มันคันไม่ไหวอย่างเงี้ยผมใส่ปลอกแขนให้คุณอืมคุณก็จะเกาอยู่ดีทำไงมัดเลยจับมัดไว้กับเตียงนั่นแหละไม่ต้องเกาเลยมันก็ไม่ได้อยู่ใช่ไหมคือดังนั้นเรื่องเนี้ยไม่มีวิธีที่จะทำให้เขาไม่เกานะครับ ถ้าเขาคันก็อาจจะใช้ยาที่มันลดอาการคันนะครับซึ่งก็ลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูว่ามันคันเพราะว่าอะไรกันแน่บางคนเนี่ยคันเพราะว่าฉี่มันไปเปรอะอยู่ตรงนั้นน่ะฉี่เสร็จปุ๊บมันกองอยู่ตรงนั้นนานๆผิวมันก็อักเสบบางคนก็คันนะครับอุจจาระค้างอยู่ตรงนั้นค้างนานๆมันก็คันได้ก็ต้องไปดูแลเรื่องของความสะอาดให้มันแห้งเป็นหลักบางทีก็อาจจะต้องทาพวกแป้งที่มันทำจากพวกซิงก์ออกไซด์อย่างเงี้ยทำให้มันแห้งตลอดเวลาไม่มีการอับชื้นจะได้ไม่คันมากนะครับ ถ้ายังทำอย่างนั้นแล้วยังคันอีกก็อาจจะต้องใช้ยาลดอาการคันเช่น Hydroxyzine Atarax อย่างงี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วไปบอกเขาให้ไม่เกาไม่เชื่อเอาผูกมัดไว้มันก็ได้แค่นั้นมันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้นะครับโต๊ะโตจังอ่านด้วยครับที่เขาจัดกระดูกช่วยได้จริงหรือชั่วคราวชั่วคราวครับติดโควิดไอเสมหะปนเลือดนิดหน่อยปกติได้ครับถ้าปนเลือดเยอะไม่ปกตินะครับได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะ คาลา m ายใช้ทาแก้คันได้ผลก็ได้บ้างนะครับการที่มีเนื้องอกเล็กๆที่ตามตัวข้างนอกข้างในจะมีได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้องอกว่ามันคืออะไรครับบางอย่างได้บางอย่างไม่ได้นะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกแล้ว18-7สามารถฉีดวัคซีนรวมคอตีบบัตรทะยักฉีดพร้อมกันได้หมดทุกตัวเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอืมการแช่น้ำแข็งผมเคยบอกไปแล้วนะครับเคยทำคลิปไปแล้วด้วยลองไปฟังอันนั้นดูนะครับ เคยฟังคลิปผมเรื่องการฉีด NAD ตอนนี้ยังเหลือคอร์สฉีดที่คลินิกก็ควรจะไปฉีดต่อหรือเปล่าเสียดายแต่ก็กลัวผลข้างเคียงแล้วแต่คุณเลยครับที่คุณฉีดมาเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่มีอยากจะฉีดต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าเรากลัวมากกว่าความเสียดายเราก็ต้องยอมทิ้งมันไปหรือไม่ฉะนั้นก็เอาไปขายเพื่อนเราต่ออะไรเงี้ยครับจบคอร์สคีโมมา1 ปีแล้วการชาเท้าชามือยังมีอยู่อันนี้บอกไว้เลยนะครับไม่หายนะครับส่วนใหญ่อะไรที่มันค้างมานานขนาดเป็นปีแล้วเนี่ยมักจะไม่หายนะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นว่าเราจะต้องดูปัจจัยที่มันทำให้มีโอกาสชาได้มากขึ้น เช่น ถ้าเราเป็นคนที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยต้องคุมเบาหวานให้100%เต็มอยู่แล้วนะครับออกกำลังกายก็ต้องทำนะครับการทำให้มือเท้ามันอุ่นอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างแต่การที่ทำให้มันหายไปเลยเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับยาที่หมอเขาให้กินหลายๆตัวเนี่ยมันไม่ช่วยอาการชานะมันช่วยอาการเจ็บนะครับ บางคนมีอาการปลายประสาทอักเสบแล้วมันเจ็บพวกเนี้ยกิน Gabapentin Pregabalin อาจจะพอช่วยแต่ถ้าเกิดมันชามันจะมีหมอบางคนสั่งจริงๆแต่ไม่หายหรอกครับกินไปก็ได้ผลข้างเคียงมันมาแทนนะครับไม่ได้ทำให้มันหายชาแต่อย่างใดนะครับวัคซีนงูสวัดจำเป็นต้องฉีดไหมครับจำเป็นครับโดยเฉพาะอายุ55ขึ้นไปนะครับ50-55อะไรเงี้ยต้องฉีดนะครับอืมมีสะสมอาร์ตทอยบ้างหรือเปล่าไม่ได้มีครับแต่มีคนให้มานะครับเนี่ยอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยพวกเนี้ย อยู่ข้างหลังตรงนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างนะครับโอ้แล้วเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่ามีทั้งแบบกรรมพันธุ์และแบบไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับในแบบไม่ในแบบที่เป็นกรรมพันธุ์ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปฟังดู
ขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะอืมเราจะตอบคำถามคนไหนดีนะมันดูเยอะไปหมดใช่ไหมแต่ละคนก็มันยังดูไม่ค่อยน่าสนใจที่เราจะเอามาคุยกันเท่าไรนะครับกิน Clos ฮะยา Clozapam Clozapam ไม่เคยได้ยินยาตัวนี้นะแล้วฝันตลอดจะมีโอกาสไปกด RAM กด REM สิถ้ามันยังกินแล้วยังฝันอยู่อะ REM มันก็อาจจะยังอยู่กับที่นะแต่ถ้ากินพวก Benzodiazepine มันกด REM อยู่แล้วนะครับจะกดมากกดน้อยมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พี่ชายเป็นมะเร็งปอด2เซนรักษาทางการแพทย์มีโอกาสหายไหมหรือเปล่า65%ถ้า2เซนนั้นไม่ได้อยู่ใกล้กับเส้นเลือดไม่ได้อยู่ใกล้กับหลอดลมแล้วมันมีอยู่แค่นั้นเลยไม่มีที่อื่นอีกเลยนะครับผ่าตัดทั้งอันออกไปเนี่ยอาจจะหายนะครับแต่ถ้าเกิดมันไปโดนเส้นเลือดโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระจายไปที่อื่นด้วยอันนั้นบอกได้เลยว่ายากนะครับยากท้องผูกมา5เดือนถ่ายแข็งเป็นเม็ดๆกินผักผลไม้เรื่อยๆถือว่าปกติไหมครับคนผิดปกติครับ ที่ทานผักผลไม้อะไรพวกเนี้ยคือทานอะไรอะแค่ไหนนะครับมีการวัดไว้หรือเปล่านะครับหรือบอกว่าแค่ชอบทานเฉยๆเพราะว่าส่วนใหญ่ชอบทานเฉยๆเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไรนะครับอืมแล้วโดยทั่วไปมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแล้วแหละมันต้องมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นที่นอกเหนือจากเนี้ยเวลาที่ผมเจอคนที่เหมือนจะทำทุกอย่างได้ถูกต้องแล้วยังมีอาการอยู่นะผมจะดูอย่างงี้ก่อนเลย ต้องเอาทุกอย่างที่คุณทำในแต่ละวันเนี่ยมาให้ดูการกินอาหารกินอะไรแค่ไหนยังไงเคี้ยวละเอียดหรือยังนะครับของที่บอกว่าผักเยอะผลไม้เยอะมันเยอะแค่ไหนมีอะไรอย่างอื่นที่กินน้อยลงหรือเปล่านะครับหรือมีอะไรที่ทำให้ท้องมันผูกมากขึ้นกว่าเดิมไหมน้ำที่ว่า2-3ลิตรเนี่ยมันวัดได้2-3ลิตรจริงหรือเปล่าหรือมีการสูญเสียน้ำจากร่างกายไปมากกว่า2-3ลิตรทำให้เราต้องกินเข้าไปมากกว่านั้นแล้วมันกินแค่นี้มันไม่พอนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือโรคกลุ่มไทรอยด์ต่ำอย่างเงี้ยก็กินมันจะทำให้ท้องผูกได้ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ได้รักษานะครับขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับอยากดูรีแอกต์ตอนดูหมีเนยจริงๆดูชนๆเป็นชนๆเนยก็ได้นะครับชนๆก็มีช่องนี่ครับดีเราลองให้ดูให้ชนๆรีแอกต์หมีเนยเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับน่าสนุกดีเล่นกีฬาอย่างอื่นนอกจากเวตเทรนนิงบ้างหรือเปล่าไม่ค่อยครับอาจจะมีวิ่งนะมีวิ่งนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ เดินเข้าป่าครั้งล่าสุดไม่เกินชั่วโมงออกมาคันเลยสงสัยยุงกัดนั่นสิเวลาเราเข้าป่าเราต้องดูด้วยว่าป่าที่เราไปเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงแมลงเยอะหรือเปล่านะครับใส่ขายาวไปใส่รองเท้าบูตส์ขายาวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้พวกสเปรย์กันแมลงนะถ้ามันไปที่มันเยอะๆนะครับก็สวัสดีทั้ง2ทางด้วยครับที่ติดตามมานะครับผมกินน้ำอะไรน้ำชาเขียวครับมัตจะวิตามิน B4 ซิงค์กินได้ทุกเดือนเลยหรือเปล่าก็ได้ครับถ้าเป็นคนทั่วไปนะกินได้ ถ่ายเหลวเกิดทุกวันเกิดจากอะไรไม่มีอาการท้องผูกไม่สามารถตอบได้ครับอันนี้ต้องไปตรวจดูเลยว่าคุณมีโรคอะไรอยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับวันหนึ่งเดิน30นาทีวิ่งวันหนึ่ง30นาทีเดิน15นาทีพอไหมครับน่าจะพอครับคลินิกที่ไทยรักษาข้อเข่าด้วย Stem Cell เยอะมากราคาถอยรถยนต์คันหนึ่งได้เลย
ก็แล้วแต่นะครับคือมันมันช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับใช้ใช้รักษาอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะครับแต่ไม่เป็นไรเราถือเสียว่าเราทำบุญให้คุณหมอเขารวยขึ้นทุกวันแล้วกันนะครับ เวลาเราโดนหลอกอะไรสักอย่างเนี่ยให้เราคิดไว้เสมอเลยว่าอะทำบุญทำทานถ้าเชื่อว่าชาติหน้ามีจริงเราก็เกิดเป็นอะไรที่ดีๆนะครับถ้าเชื่อว่าสวรรค์มีจริงเราก็ไปอยู่บนสวรรค์นะครับไหนๆเราทำบุญทำทานให้คนคนหนึ่งเขารวยมากขึ้นทุกวันเอาเงินไปถวายเขาอย่างเงี้ยนะครับก็คิดเสียอย่างงั้นนะมันจะได้สบายใจเพิ่มขึ้นนะครับยาซึมเศร้ามีผลต่อน้ำหนักตัวไหมมีครับบางอย่างน้ำหนักขึ้นบางอย่างน้ำหนักลงขึ้นอยู่กับมันคืออะไรนะครับ หนาวจากข้างในตอนดึกบ่อยๆเกี่ยวอะไรเอ่อเกี่ยวกับแอร์ที่มันเย็นไปนะครับแล้วก็ผ้าห่มที่ไม่ได้ห่มนะครับอันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะไม่ต้องสงสัยเลยนะว่ามันหนาวจากอะไรถ้าอากาศข้างนอกมันเย็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณนอนแบบไม่เปิดแอร์ที่ประเทศไทยแล้วอุณหภูมิมันแบบ30องศาแล้วคุณยังบอกว่าหนาวอยู่เนี่ยไอ้เนี่ยคุณต้องไปตรวจโรงพยาบาลแล้วมันต้องมีโรคอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ในร่างกายนะครับอืม แต่ถ้าเปิดแอร์เปิดพัดลมแล้วมันหนาวก็แปลว่าปิดเสียดีกว่านะครับที่เหลือก็คือคนที่ผอมมากๆเนี่ยจะมีโอกาสที่มันจะหนาวมากกว่าปกติได้นะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาในแง่ของการสร้างพลังงานสร้างความร้อนจากไขมันที่มีอยู่นะครับแล้วก็มีการสูญเสียความร้อนได้ง่ายกว่าคนที่เขาอ้วนนะครับอย่างไรก็ตามมันก็จะมีข้อยกเว้นคือคนอ้วนน้ำหนักเยอะที่เป็นจากไทรอยด์ต่ำพวกนี้ก็จะขี้หนาวเหมือนกันนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันไม่มีพลังงาน ที่ปกติฮอร์โมนไทรอยด์มันจะต้องมากระตุ้นให้ร่างกายสร้างพลังงานเยอะๆนะถ้ามันไม่มีปุ๊บมันก็มีปัญหาได้นะครับอายุมากขึ้นโรคหลงลืมจะฟื้นฟูยังไงฟื้นฟูด้วยการไปดูคลิปของผมครับมีวิธีในการช่วยเรื่องของความจำอยู่แล้วนะครับผมเคยทำไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันลองไปดูอันนั้นดูนะครับ นี่เช่นคุณลองหัดทำอะไรที่คุณไม่ถนัดบ้างใช้มือซ้ายที่คุณอาจจะไม่เคยใช้มันมาก่อนในการแปรงฟันในการหวีผมหรืออะไรทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองหัดใช้พวกนั้นดูเนี่ยใช้มือซ้ายจับแทนที่จะใช้มือขวาจับใช่ไหมแล้วก็ลองเล่นอะไรสนุกๆเช่นเล่นเหมือนเด็กเคยเล่นไอ้นี่ไหมที่เอานิ้วไต่กันนะครับแต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราควรจะต้องทำอะไรได้มากกว่านั้นแค่ไต่ธรรมดาใช่ไหมคุณไต่เดินหน้าได้คุณลองไต่ถอยหลังดิอย่างเงี้ยนะครับ ใช้นิ้วเดียวได้คุณก็ต้องใช้นิ้วอื่นได้เช่นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วชี้อะไรเงี้ยหรือใช้มันทุกนิ้วเลยก็ได้เนี่ย1 2 3 4ทุกนิ้วไปข้างหน้าได้ก็ต้องถอยหลังได้แล้วต้องถอยได้ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดไปเล่นไปก็ได้นะครับพูดไปเล่นไปแต่เดินหน้าถอยหลังได้หมดแล้วนิ้วชี้นิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วก้อยอย่างงี้ก็ได้นะครับเราเลือกนิ้วได้ทุกนิ้วที่เราต้องการจะเล่นนะครับหรือว่าเราจะลองเล่นแบบนี้ดูก็ได้นะครับมันก็เป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่งนะครับแบบเนี้ยนะครับลองดูสิ ถ้าเกิดคุณพูดไปแล้วคุณเล่นไปได้เนี่ยครับทำนานๆคุณก็อาจจะฝึกสมองได้นะครับใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องลองหัดเล่นหรือคุณจะลองทำแบบนี้ก็ได้นะครับนี่2มือไม่เหมือนกันนี่อย่างงี้นะครับเราก็สลับไปสลับมาถ้าเราพูดได้แล้วเราทำพวกนี้ไปด้วยได้มันก็แปลว่าเฮ้ยเราจะมีการใช้สมองแล้วก็ใช้สมาธิมากกว่าปกติในขณะที่เราทำอะไรสักอย่างนะครับแล้วถ้าเราเก่งขึ้นเราก็จะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำเร็วขึ้นเรื่อยๆมันก็เหมือนเล่นกลสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับดูแล้วงงดีนี่ทำให้ทาง TikTok ดูด้วยเดี๋ยวมันจะงงว่าเราทำอะไรนะครับเราไปข้างหน้าได้ใช่ไหมเราก็ต้องถอยหลังกลับได้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ถ้าไปข้างหน้าเป็นแบบนี้ครับถอยหลังกลับก็เป็นแบบนี้นี่นะครับหรือเราต้องใช้2มือวาดทำในสิ่งที่ไม่เหมือนกันได้นะครับเช่นมือขวาวาดสี่เหลี่ยมแล้วถ้าเป็นอย่างงี้มือซ้ายวาดวงกลมแล้วถ้าเราเอามันมาพร้อมกันมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าทาง TikTok ก็จะดูได้ว่าเนี่ยเราเป็นวาดเป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมเราต้องทำอะไรพวกนี้ได้บ้างหัดทำนะครับมันก็จะช่วยเรื่องของสมองเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนที่เล่นกล้ามใช้ AAS ย่อมาจากอะไรดีคือผมว่าบางครั้งการผลเลือดคือค่าเลือดบางทีไม่ต้องอ่านตามหมอไม่ต้องซีเรียสกับผลเลือดที่ออกโดยหมอฟังแล้วขัดแย้งเวลามีปัญหาก็ไปหาหมอปรึกษาหมอทำไมนั่นสิเนาะ คือพวกนี้เขาพยายามจะถือว่าตัวเองเชี่ยวชาญนะครับไม่
มีความรู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอามาขยายเสียเหมือนว่าตัวเองนี่เป็นกูรูรู้ทุกอย่างนะครับก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะครับเพราะว่าร่างกายก็เป็นร่างกายของเขานะครับแล้วถ้าเกิดไปอ่านผลเลือดแล้วไม่ต้องทำตามที่หมอบอกก็สามารถทำตามที่ตัวเองคิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยกรุณารักษาด้วยตัวเองนะอย่ามาเพิ่มภาระให้หมอเลยถ้าจะเพิ่มกรุณาไปหาหมอที่เอกชนราคาแพงหมอเขาจะได้อยากได้ตังค์นะครับเออสำหรับผมเนี่ยถ้าผมอยู่โรงพยาบาลรัฐบาล แล้วมันมีไอ้คนพวกเนี้ยมาเรื่อยๆนะครับคือคิดว่าตัวเองรู้ดีเก่งแล้วทำอะไรมาแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมาหาผมแล้วมันมาอย่างงี้เยอะๆทั้งที่เราเตือนไปแล้วเนี่ยผมจะแบบอื้อฮือหงุดหงิดหงุดหงิดเออคือเตือนแล้วในสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันยังเชื่อว่าตัวเองถูกแล้วยังทำหงุดหงิดมากเลยแต่ถ้าผมทำงานเอกชนมาเลยครับมาเยอะๆเลยชาร์จให้เต็มที่เลยนะครับสบายนะครับผมจะได้รวยขึ้นทุกวันๆนะ คุณไปทำเลยอยากกินอะไรกินเลยอยากจะไปฉีดไปปักอะไรมาตามสบายผมสามารถแก้ฮอร์โมนให้คุณได้แล้วกันนะครับไม่ได้ยากอะไรมากมายเพียงแค่เสียเงินเท่านั้นเองแล้วผมก็ได้ตังค์ดีทำตามสบายเลยครับนะอืมหลังทานข้าวปวดกลางท้องช่วงบนแสบๆหลังจากนั้นแล้วปวดท้องถ่ายเหลวท้องเสียเป็นอาการของโรคกระเพาะหรือท้องเสียทั่วไปเป็นมานานแค่ไหนแล้วครับถ้ามันเพิ่งเป็นวันนี้เลยมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับของที่กินเข้าไปนี่แหละนะครับอาจจะเป็นอาหารเป็นพิษหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับหลายๆวันหลายๆอาทิตย์อย่างเงี้ยพวกนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของโรคกระเพาะนี่แหละนะครับบางคนกินปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยทันทีนะครับอาจจะต้องไปรักษาอย่างไรก็ตามถ้าอายุเยอะแล้วมีอาการแบบนี้ร่วมกับน้ำหนักลดด้วยนะคุณต้องไปรีบตรวจวันนี้เลยเพราะว่าสงสัยโรคมะเร็งบางอย่างนะครับอนาคตปลูกถ่ายศีรษะจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับน่าจะน้อยครับมะเร็งปอดกินคอลลาเจนได้ครับไม่มีปัญหา อายุ68จะผ่าสะโพกที่หักแล้วเป็นอัลไซเมอร์ร่วมด้วยความเสี่ยงสูงไหมครับสูงมากบอกเลยสูงมากไม่ใช่สูงธรรมดาด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปเรื่องผ่าตัดเรื่องสะโพกหักไปแล้วไปฟังคลิปนั้นดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันน่ากลัวยังไงนะครับผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆคือถ้าเกิดคนอายุเยอะสะโพกหักแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตายเพราะว่าสะโพกหักนะการผ่าตัดสะโพกหักเนี่ยการผ่าตัดตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับผ่าได้นะครับเป็นการผ่าที่แบบ หมอที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้เขาผ่าแป๊บเดียวเขาก็เสร็จนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ไอ้ที่ตามมาที่เป็นปัญหาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ตามมาเช่นเกิดริ่มเลือดขึ้นในร่างกายสักบริเวณหนึ่งนะครับมีอาการติดเชื้อตามบริเวณต่างๆเช่นการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะในทางเดินหายใจเกิดการสำลักติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับแล้วมันจะวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยเขาก็แปลว่า เขาอาจจะมีปัญหาทางด้านการควบคุมสมองแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆ การไอเขาก็จะไม่ดีมีอะไรหล่นลงไปในหลอดลมของเขาก็จะไอออกมาไม่ได้แล้วพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับไม่ค่อยเดินไม่ค่อยกายภาพหลังจากที่ผ่าตัดไปเสร็จแล้วนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมาอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับโรคแผลกดทับโรคอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วหลังผ่าตัดเสร็จคนที่มีภาวะอัลไซเมอร์ ก็จะมีโอกาสเพ้อหลอนที่เราเรียกว่า delirium ได้เยอะมากแล้วไอ้เนี่ยไม่มียารักษาต้องใช้เวลาเท่านั้นเลยนะครับไม่งั้นบางทีบางคนผ่าตัดเสร็จทำไมเอ่อญาติเราเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วเขาไม่ปกติอีกเลยทำไมเขาดูเหมือนเดี๋ยวเห็นผีเห็นงูเห็นตัวอะไรเดินตามพื้นแล้วก็พูดอะไรอยู่คนเดียวตอนกลางคืนก็ไม่ยอมนอนนะครับกลางวันก็กลางวันก็ดูสงบดีนี่ทำไมกลางคืนดูวุ่นวายจังนะครับ เนี่ยคือภาวะหลอนหรือ delirium นะครับซึ่งจะเจอได้ในคนพวกนี้ดังนั้นระวังให้ดีนะครับถ้าคุณจะผ่าคุณเจอภาวะพวกเนี้ยไม่มากก็น้อยมันเจอแน่ๆแล้วบอกไว้เลยว่ามันแก้ไขไม่ได้ต้องแล้วแต่ดวงเลยว่ามันจะมีหรือไม่มีภาวะพวกนี้นะครับยาที่ให้แต่ละตัวไม่ได้รักษาภาวะนี้ได้นะครับเออ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องของอ่าผ่าเสร็จแล้วต้องกายภาพเยอะๆเลยนะครับถ้าไม่กายภาพหรือว่าโอ๊ยเหนื่อยเจ็บไม่ไหวเพลียพวกนี้แหละครับปัญหาตามมาแล้วส่วนใหญ่ญาติจะตามใจเสียด้วยนะครับบอกว่าโอ้ๆให้เขาพักก่อนอย่าพึ่งนี่พักเนี่ยไอ้พักๆพวกนี้แหละตายมานานแล้วเยอะแล้วนะครับผมกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าผมเจอเคสอย่างเงี้ยมาเยอะเยอะจนเบื่อเลยนะครับแล้วหลายครั้งเนี่ย
มันไม่ได้ยากอะไรหรอกครับมันยากที่การคุยกับญาติแล้วก็ความคาดหวังของญาติญาติคาดหวังว่าผ่าเสร็จมันจะต้องหายดีทำไมมันถึงเป็นอย่างงั้นหมอรักษาผิดหรือเปล่าหมอดูแลไม่ดีหรือเปล่าคือจริงๆมันเป็นของมันเองอย่างนั้นน่ะนะนะครับอันนี้บอกให้เตรียมใจไว้ก่อนเลยนะครับฉะนั้นบางคนเนี่ยก็จะต้องไปตัดสินใจกันเองว่าจะทำยังไงเพราะว่าบางคนจะถามเราอ้าวถ้าผ่าแล้วเสี่ยงอย่างงี้ไม่ผ่าก็เสี่ยงเหมือนกันคุณจะเลือกยังไงดีบอกเลยครับไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหนอะไอ้ผลข้างเคียงที่พูดมาเมื่อกี้มีเสมอคุณจะเลือกไม่ผ่าก็ได้มันก็จะมีผลข้างเคียงแบบนี้หรือคุณเลือกผ่ามันก็มีผลข้างเคียงแบบนี้เช่นกันนะครับการเกิดสะโพกหักเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดจบของหลายๆอย่างเลยอะคือผมพูดว่ามันน่ากลัวมากใช่เปล่าแต่มันน่ากลัวอย่างงั้นจริงๆนี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ได้พูดเล่นมันน่ากลัวอย่างนั้นจริงๆนะครับงั้นถ้าเป็นผมเนี่ยแล้วเจ็บมากแล้วหมอเขามั่นใจเขาผ่าได้ผ่าไปก่อนแล้วที่เหลือคือเราต้องไปลุ้นเอาต้องไปคะยั้นคะยอให้เขาทำกายภาพออกกำลังกายแล้วก็ดูแลโรคต่างๆให้ดีเท่าที่เราทำได้แต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นมาแน่นอนนะครับอืมผมกิน Anti Aging ตัวไหนอยู่บ้างอืตัวไหนดีอะโปรตีนอย่างเงี้ยเหรอนะครับกินโปรตีนอยู่นะครับ Creatine ก็กิน เล่นเปียโนจะช่วยได้หรือเปล่าก็ช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรใหม่ๆที่เราต้องเล่นไม่ใช่เล่นออกมาจากความจำของเราอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็มีคนที่เป็นอัลไซเมอร์แต่เป็นนักเปียโนที่เป็นอัลไซเมอร์มีนะเออดังนั้นไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เป็นนะครับมันก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วกันลิ้นหนูปุ่มลับรสหายไปเกือบครึ่งลิ้นหาหมอมา4 เดือนยังไม่หายแนะนำ อืปุ่มรับรสหายไปเกือบครึ่งแล้วมันเป็นยังไงอะครับคือตุ่มที่ลิ้นมันหายไปลิ้นเลี่ยนๆอย่างงั้นเหรอถ้ามันเป็นลิ้นเลี่ยนมันต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นมากกว่าเพราะบางคนเนี่ยเกิดจากโรคที่เป็นอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งหรือบางคนก็เป็นจากยาที่กินเป็นจากพวกอะไรอะขาดวิตามินบางชนิดก็สามารถทำให้เป็นลิ้นเลี่ยนได้บางคนขาดธาตุเหล็กก็เป็นแบบนั้นบางคนขาดวิตามินบีก็เป็นแบบนั้นได้นะครับต้องไปหาว่ามันใช่ปุ่มรับรสหรือมันเป็นตุ่มที่มันอยู่ที่ลิ้นที่มันเป็นของมันอย่างนั้นเองนะครับถ้าอ้วนไม่ออกกำลังกายโรคถามหาง่ายไหมครับง่ายสิครับตอนนอนหนาวเหมือนกันไม่เกี่ยวกับแอร์ก็งั้นก็แปลว่าคุณก็ลองไม่นอนแอร์ดูสิไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมไม่ต้องเปิดอะไรทั้งสิ้นเปิดหน้าต่างอย่างเดียวนะครับหน้าต่างมีมุ้งลวดกันยุงด้วยนะครับอืมแล้วก็อย่าให้หน้าต่างมาโดนตัวเองด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวข้างนอกมันมีความเย็นมันโดนเราได้อีกนะครับอืม แล้วถ้าผอมก็ผอมมากๆก็แน่นอนหนาวก็ไม่แปลกใจนะครับ Sesame ไม่สามารถป้องกันมะเร็งได้ครับงานวิจัยต่างประเทศมีพูดถึงหรือเปล่ามีในระดับเซลล์และหลอดทดลองไม่มีระดับคนครับงั้น Sesame ไม่สามารถป้องกันมะเร็งได้นะครับไม่มีอาหารเสริมอะไรในโลกนี้ที่สามารถป้องกันมะเร็งได้ในตอนนี้นะครับบางคนก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นมันมีงานวิจัยงานทดลองคือมันทดลองไหนๆล่ะคุณต้องไปดูว่าทดลองในเซลล์ในหลอดทดลองในหนูแล้วในคนมีไหม ถ้ามีทดลองกับคนกี่คนทดลองไปนานแค่ไหนมะเร็งชนิดไหนที่มันป้องกันนะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยนี่ป้องกันมะเร็งเพราะมีงานวิจัยแต่พอไปดูงานวิจัยอ้าวก็เป็นในหลอดทดลองอย่างงี้มันในหลอดทดลองกับคนมันจะใช้กันได้เหรอใช่ไหมสมมุติว่าผมทดลองยาอย่างหนึ่งในหลอดทดลองแล้วผมบอกว่ามันได้ผลผมเอามาฉีดคุณเลยคุณกล้าไหมเนี่ยเมื่อวานผมไปทดลองหลังบ้านเอาไอ้เนี่ยมาผสมกันแล้วแบบเฮ้ยมันเจ๋งว่ะมันหายอะผมอยากหาตัวอย่างทดลองอะขอฉีดคุณได้ไหม ขอให้คุณกินเข้าไปหน่อยได้เปล่าคุณจะรู้สึกประหลาดๆไหมผมแหละอย่างน้อยก็รู้สึกประหลาดถ้าไม่มีคนทดลองแบบเอ๊เราในหลอดทดลองแล้วผมจะเอามาใช้แล้วผมยังไม่กล้าอย่าพึ่งดีกว่านะครับกลัวเรื่องต้องผ่าตัดสะโพกเพิ่มมวลกระดูกไปฟังเรื่องกระดูกบางกระดูกพรุนมาอีกรอบดีแล้วครับคือกระดูกสะโพกเนี่ยถ้ามันหักแล้วมันเรียกได้เลยว่าแบบแทบจะจบชีวิตแล้วอะมันมีคนรอดเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะนะครับโดยเฉพาะถ้าอายุเยอะๆแล้วนะแล้ว
ปัญหาคือมันมักจะหักตอนอายุเยอะนี่แหละตอนอายุน้อยเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกนะครับรถชนศีรษะ2เดือนแล้วตอนนี้ทรงตัวไม่ค่อยได้เสี่ยงต่อเป็นโรคอะไร Concussion Syndrome ครับโรคพวกนี้รักษายากมากมันไม่ได้ใช้ยาในการรักษาครับมันต้องใช้การกายภาพเป็นหลักเลยนะครับกายภาพนี่ก็ต้องไปหาหมอทางด้านการกายภาพว่าเขาต้องกายภาพการทรงตัวอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ฝึกเทรนเนอร์เลยตรงๆเลยนะครับ ตอนนั้นไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมก็ยังรู้สึกหนาวมากห่มผ้าก็ยังหนาวถ้าอย่างงั้นลองไปหาหมอดูสิครับว่าคุณมีโรคอะไรอยู่ในร่างกายแล้วถ้าเกิดคุณผอมก็เพิ่มน้ำหนักตอนนี้ BMI เท่าไรครับถ้า BMI 20แล้วเนี่ยโอเคถ้าอย่างงั้นคุณต้องมีเหตุผลอย่างอื่นที่คุณหนาวแล้วล่ะนะครับแล้วถ้าเกิดว่านอนห่มผ้าแล้วแล้วมันยังหนาวลองเปิด heater เลยครับอาจจะช่วยได้นะครับอ้วนไทรอยด์ตรวจหรือยังครับตรวจได้เท่าไรบ้างแล้วอันนี้ไปหาหมอมาหรือยังนะ ลองไปหาหมอให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ Smart Watch นี่ผมตอบไปหลายรอบแล้วนะแล้วทำคลิปไปแล้วด้วยนะต้องไปลองดูนะครับมันเชื่อ100%ไม่ได้มันเชื่อได้แค่กรณีที่เรามีอาการร่วมกับผลการตรวจผิดปกติแล้วก็อาจจะใช้ดู trend นะครับแนวโน้มไม่สามารถใช้ในการวินิจฉัยอะไรได้นะครับไม่ได้ตรวจไทรอยด์ไปตรวจไทรอยด์ก่อนเลยครับ HPV ก็ทำให้เป็นมะเร็งปอดได้เหรอไม่ทำให้เป็นมะเร็งปอดครับ HPV แต่มันสามารถทำให้เป็นโรคแปลกๆในปอดได้นะครับเรียกว่าเป็น Bronchopulmonary papillomatosis นะครับชื่อมันยาวๆหน่อยนะครับคือพวกเนี้ยมันจะเป็นตั้งแต่เด็กทารกแล้วเกิดในแม่ซึ่งมี HPV อยู่แล้วสำลักเอา HPV เข้าไปในทางเดินหายใจแล้วพวกเนี้ยมันเข้าไปตรงทางเดินหายใจมันจะทำให้เป็น Cyst หรือบางคนเป็นตุ่มที่สายเสียงนะครับได้ ยังบอกกับผมว่า Anabolic Steroid ใช้เป็นปลอดภัยประหนึ่งกับว่ามันเป็น Mr. Olympia ทั้งที่อ่านบทความขายยาเร่งกล้ามแล้วเอามาคุยโวให้คนอื่นฟังก็ถ้าเป็นคนแบบนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับเขาก็ได้นะครับเราคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยกับเขานะคือสำหรับผมอะการที่คนเรามันไม่เห็นด้วยซึ่งกันและกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสังคมเราไม่มีใครเห็นด้วยกับใครแบบ100%อยู่แล้วนะครับถูกไหมแต่เราก็ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้แค่เราต้องรู้ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้เราไม่เอามาคุยกันนะเรื่องนี้เราคุยกันได้โอเคใช่ไหมครับ เหมือนอย่างถ้าผมบอกว่าผมชอบพรรคการเมืองพรรคเนี้ยแล้วคุณบอกว่าคุณไม่ชอบอะแล้วก็หาเหตุผลต่างๆนานามาโจมตีกันก็ผมก็ยังชอบอันนี้อยู่ดีอะผมไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ผมชอบได้ส่วนคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนมาชอบพรรคการเมืองเดียวกับผมได้อยู่ดีเออมันเปลี่ยนยังไงก็ไม่ได้แต่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกันได้เปล่าได้เราก็แค่ไม่คุยกันเรื่องนี้ก็จบเรื่องแค่นั้นเองนะเพื่อนผมที่แบบเห็นไม่ตรงกันในเรื่องพวกนี้ก็เยอะแยะนะครับ บางคนเป็นหมอด้วยกันเนี่ยศาสตร์ที่เราใช้การรักษาเนี่ยเห็นไม่ตรงกันก็มีแต่เราก็ไม่ได้แบบเฮ้ยเจอหน้ามันต่อยแม่งสักทีหนึ่งวะอะไรเงี้ยเห็นตัวมันกวนตีนเหลือเกินก็ไม่นะครับใช่ไหมเราก็เราก็คิดเราก็เป็นเพื่อนกันได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้แค่เราก็เลือกนะครับคนผอมเป็นไขมันพอกตับได้ไหมครับได้ครับตกลงนักท่องเที่ยวที่ตายเนี่ยคือตายเพราะว่าโดนยิงหรือเป็นเพราะว่าโดนวางยากันแน่ครับหรือมันเป็นคนละกรณีเลยเนาะเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลเอกชนเลยอืมถ้าอยู่ในรถติดหัดบวกรถเลขทะเบียนรถง่ายๆก็สนุกใช่ครับเราก็บวกไปเรื่อยๆมันก็จะให้เป็นการบริหารสมองเราไปด้วยนะครับตุ๊กแกจะสลัดหางทิ้งตอนอันตรายเคยเห็นหรือเปล่าเคยเห็นแต่จิ้งจกครับตุ๊กแกนี่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไรนะ
เป็นวุ้นตาเสื่อมหรือยังครับไม่เป็นครับหวังว่าจะยังไม่เสื่อมเนาะอืมสนใจปลาหมอคางดำหรือเปล่าเอ๊ะเห็นคนเขาว่ามันอร่อยนี่นาใช่ไหมก้างเยอะไหมครับถ้าก้างเยอะนะผมไม่ค่อยกินเท่าไรนะขี้เกียจแกะแต่ถ้าทอดมาจนก้างมันกรอบๆน่าสนใจเหมือนกันคือผมว่ามันก็ดีนะเขาบอกว่าเอ๊ะมันมาทำลายระบบนิเวศของประเทศไทยแล้วมันมีเยอะเสียด้วย แล้วไม่ดียังไงอะคือถ้ามันเยอะใช่ไหมจับกินให้หมดเลยนะครับถ้าใครชอบปลาดีมเยอะงอกงอกเงยนักใช่ไหมกินมาให้หมดเลยนะครับถ้ามันอร่อยนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับจับกินเกลี้ยงนะครับเบื้องต้นคาดว่าตายเพราะถูกวางยาอ้าวอ๋อไม่ได้โดนยิงอืมในยูทูบอยู่ไกลกว่า TikTok ก็ไม่แปลกใจอะไรครับอยู่ใกล้อยู่ไกลเหมือนกันนั่นแหละนะครับลดกรดยูริกเร็วๆหยุดกินทุกอย่างเลยอืม ลดโปรตีนลงมานะครับอย่าไปกินโปรตีนเยอะนะพวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำ water fasting นะพวกที่ทำ intermittent fasting แบบโหดๆเนี่ยยูริกมันขึ้นนะที่มันขึ้นเพราะว่ามันไปสลายจากกล้ามเนื้อเรามานะครับดังนั้นก็อย่าไปกินพวกนั้นนะครับอืมต่างประเทศจัดการกับ Alien Species ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยังไม่เคยไปดูว่าเขากำจัดยังไงเลยรักษาโรคทางจิตเวชด้วยการช็อกไฟฟ้าน่ากลัวหรือเปล่าไม่ได้น่ากลัวอะไรครับ เขาก็จะให้ยานอนหลับก่อนแล้วก็ทำนะรุนแรงด้วยไหมไม่ได้รุนแรงครับไม่ได้แบบให้แล้วก็ดิ้นชักดิ้นชักงอไม่เหมือนในหนังไม่ใช่นะครับคนที่ Fetal Hemoglobin มีการทำงานแทน Hemoglobin A และ E ไปเลยมีผลเสียอะไรไหมมันทำงานแทนไปเลยได้ยังไงคือหมายความว่าไม่มี Hemoglobin A และ E ไปอย่างเงี้ยเลยเหรอคือถ้ามี Hemoglobin F เยอะๆมันก็ทำให้จ่ายออกซิเจนให้กับเนื้อเยื่อต่างๆได้น้อยลงนะครับ อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบนะผมร่วงเป็นกระจุกใช้แล้วก็ไม่หายอันตรายไหมครับมักจะไม่อันตรายครับแต่ว่ามันอาจจะร่วงไปได้เรื่อยๆดังนั้นไอ้เรื่องเนี้ยไปตรวจรักษาดีกว่าเพราะว่ามันรักษาได้นะครับแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินดีลงไปในเม็ดเดียวทานตอนไหนดีสุดตอนที่เราอยากจะทานครับเราอยากทานตอนไหนตอนนั้นเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับการตั้งเป้าหมายไว้สูงมากเช่นอยากเป็นเซอร์เจนในอเมริกาเราเข้าหมอจุฬาได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่ง่ายครับมันไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำนะครับ น้องชาย29ตรวจเจอเบามาก Murmur แล้วก็ส่งตรวจ Echo เจอหัวใจรั่วรุนแรงอันนี้ก็ไม่แปลกใจอะไรมันเป็นอย่างนั้นได้อยู่แล้วนะครับมีคนพูดอย่างงี้กับผมแล้ว2-3ไลฟ์ที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าเขาได้ฟังหรือเปล่านะครับอืมน่าจะเป็นคุณนี่แหละนะถามว่าเฮ้ยถ้าฟังแล้วปกติแล้วมันจะเจอลิ้นหัวใจรั่วรุนแรงได้ไหมได้นะครับไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วฟกช้ำตามตัวบ่อยขึ้นทีละจุด น่าจะเป็นโรคอะไรไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะครับต้องไปตรวจก่อนว่ามีการผิดปกติของระบบอ่าการแข็งตัวของเลือดไหมนะครับประจำเดือนมาเยอะหรือเปล่านะครับมีเลือดออกตามไรฟันอะไรไหมถ่ายอุจจาระมีสีดำปนเลือดอะไรหรือเปล่าพวกเนี้ยนะครับต้องไปตรวจทางประวัติให้หมดนะครับตรวจร่างกายดูม้ามตับโตอะไรงี้หรือเปล่าต่อมน้ำเหลืองมีปัญหาไหมนะครับอืมแล้วก็ไปดูการแข็งตัวของเลือดดูซิว่าเรามีข้อเสียอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่อยู่ๆบอกเลยมันไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับ
อ่านคำมาใหม่แล้วเป็นคนเวียดนาม3ชาย3หญิง3ถูกวางยาตอนนี้นายกลงพื้นที่อันนี้นายกลงพื้นที่นี่คือเขาจะไปดูว่ามียาอะไรเออเราลองคิดดูถ้าเราเป็นนายกแล้วมีข่าวว่าเฮ้ยมีคนโดนวางยาแล้วเราไปตรงนั้นเราจะไปทำอะไรดีผมอยากรู้นะ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะลงไปทำอะไรนะนอกเหนือจากไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีการตรวจสอบไปถึงไหนแล้วหลักฐานเก็บอะไรได้บ้างนะครับพวกเนี้ยคงจะไปสอบถามแล้วก็ไปให้กำลังใจหรือเป็นการยืนยันว่าเฮ้ยเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเราควรจะช่วยเหลือประโยชน์ของการที่มีคนที่มีอำนาจเยอะๆลงไปตรงนั้นผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประเด็นที่ว่าเฮ้ยเราจะให้หน่วยงานที่สืบสวนเนี่ยอ่าสามารถทำงานได้อย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสเพราะว่าเราสนับสนุนอยู่นะแต่การที่จะไปถามเขาว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรยังไงอะไรพวกนี้คือคงจะไม่มีประโยชน์เนาะเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่เขาสอบไม่ใช่คนที่มีหน้าที่สอบสวนโลกสอบสวนเรื่องต่างๆนะครับเพราะถ้าทุกอย่างต้องใช้นายกในการลงไปสอบสวนนี่คงจะนายกคงไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆลงไปสอบสวนทุกเรื่องเลยเขาจะลำบากใหญ่นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยเหลือในการที่ไปเป็นคนสนับสนุนให้การตรวจวินิจฉัยติดตามเรื่องพวกนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ ความรู้โลกไฟโม m ม l เจียเคยให้ความรู้เรื่องนี้ไปแล้วครับไปฟังคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วดูนะฮะต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอสงสัยอะไรก็ลองใช้คีย์เวิร์ดโลกนั้นแล้วก็ไปค้นหาในคลิปที่ผมเคยทำนะครับอืมคำแนะนำสำหรับคนใกล้คลอดช่วงนี้หรือเปล่าเอ่อยังไม่มีอะไรครับแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ใกล้คลอดแล้วอ่า ออกกำลังกายเบาๆได้นะครับทำจิตใจให้สบายนะครับลองซ้อมเพลงที่จะร้องให้ลูกฟังดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวลูกคลอดมาเราไม่รู้จะร้องอะไรให้เขาฟังดีนะเด็กพวกนี้ก็เกิดมาเนี่ยเขาก็ได้ยินได้ฟังได้เห็นทุกอย่างของเรานั่นแหละนะครับเราก็ทำอะไรให้เขาเรื่อยๆแล้วกันนะครับเตรียมตัวไว้เลยอดหลับอดนอนแน่นอนนะครับ ต้องแบบเดี๋ยวลูกร้องตอนดึกๆนะครับทุก3ชั่วโมงตื่นมาเปลี่ยนผ้าอ้อมตื่นมาให้นมนะครับต้องเตรียมการไว้เลยนะครับจัดเวรกับสามีไว้เรียบร้อยหรือยังว่าเราจะยังไงดีปั๊มนมเก็บไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าเผื่อต้องมาอุ่นให้ลูกนะครับในช่วงบางช่วงอาจจะมีการสลับช่วงนี้แม่ป้อนเข้าเต้าอีกช่วงหนึ่งก็แบบนมที่เราทำมาอะไรเงี้ยนะครับที่เก็บมาอาจจะมาให้สลับกันไปบ้างเราจะได้พักบ้างนะครับ แต่บางคนก็ไม่ได้ต้องเข้าเต้าเท่านั้นเราถึงจะมีความผูกพันระหว่างแม่ลูกอย่างเงี้ยก็อาจจะหนักหน่อยถ้าเป็นแบบนั้นนะครับจากคลองมักกะสันทานไหมครับก็ทานได้นะครับถ้าเกิดปลามันสะอาดแต่คงไม่ทานปลาดิบนะครับเล่นกล้ามธรรมชาติไม่ใช้ยาตอนอายุ60ทำได้ขนาดนั้นไหมได้อยู่แล้วครับมันทำไมจะไม่ได้อะแต่การที่คนเราจะมีกล้ามมากหรือไม่มากเนี่ยบางทีมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมนะพันธุกรรมบางคนกล้ามขึ้นง่ายมันก็เป็นอย่างนั้นได้พันธุกรรมบางคนทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นมันก็จะยากหน่อยนะครับ ทุกคนจะไม่เท่ากันนะครับแต่เมื่อรั่วไปแล้วจุดอื่นก็ไม่มีเลือดออกถ้าอย่างงั้นถ้าสงสัยก็ลองไปตรวจนะครับถ้าตรวจแล้วไม่เจออะไรก็ดีแล้วครับว่าไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันด้วยนะครับอาจจะต้องระวังการที่เราไปกระทบกระแทกสักที่หนึ่งนะครับห่วงเรื่องโลหะหนักในปลาด้วยถ้าห่วงเรื่องโลหะหนักในปลามันก็ต้องห่วงทุกอย่างอะครับเพราะคุณจะมาห่วงได้ยังไงในเมื่อคุณไม่สามารถเอาปลาทุกชนิดมาตรวจโลหะหนักได้นะครับ คือทุกอย่างในโลกเนี้ยมันน่ากลัวหมดทั้งอาหารทั้งของกินทั้งอะไรพวกเนี้ยนะครับดังนั้นถ้าเราจะระวังไปหมดทุกอย่างมันก็อาจจะทำให้เราแบบ
อืมต้องมีความยากลำบากนะครับมากมายนะครับใช้ CPAP แล้วจมูกตันหายใจไม่ออกเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงบ่อยใช้สเตียรอยด์พ่นจมูกครับขอบคุณคุณจุฑารัตน์นะครับที่สนับสนุนมานะครับตอนเล็กๆหมอบอกเป็นลิ้นหัวใจรั่วถ้าโตขึ้นมันจะหายเองหรือเปล่าไม่แน่ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยมักจะไม่หายเองแต่ผนังกั้นห้องหัวใจรั่วในบางชนิดเนี่ยโตขึ้นมันหายเองได้นะบางชนิดนะไม่ได้ทุกชนิดนะครับ ปลูกถ่ายไขกระดูกมีความเสี่ยงอะไรบ้างอันนี้เยอะเลยนะครับคือในช่วงที่ไขกระดูกมันยังไม่ติดเนี่ยมันก็จะไม่มีภูมิต้านทานในคนคนนั้นเลยไม่มีเลยนะครับแปลว่าจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อทุกชนิดบนโลกนี้ไม่มีเกล็ดเลือดเลยหรือมีเกล็ดเลือดก็จะต่ำมากก็จะเสี่ยงต่อการที่เลือดออกแล้วมันไม่ยอมหยุดนะครับเม็ดเลือดแดงก็จะไม่มีก็ต้องให้เลือดเข้าไปในบางกรณีนะครับ อาจจะต้องใช้ยากดภูมิบางอย่างซึ่งก็จะทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันแล้วพอทอนไขกระดูกมันเริ่มติดมันก็จะมีโรคประหลาดเหมือนกันนะครับเอ่อเรียกว่า Peri-engraftment syndrome นะครับคือพอไขกระดูกมันเริ่มติดเริ่มทำงานแล้วเนี่ยช่วงนั้นบางคนจะมีอาการแบบเกิดการอักเสบทั่วร่างกายนะครับปอดอักเสบนะครับมีผื่นตามร่างกายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พวกนี้ก็ต้องใช้สเตียรอยด์ในการรักษานะมันถึงจะดีขึ้นนะ แต่แต่ว่าแน่นอนว่ามันผลข้างเคียงเยอะมากนะครับดังนั้นก็ต้องไปดูแล้วแต่ว่าเราสามารถทำได้หรือไม่ได้ทำแล้วมันเป็นยังไงนะครับตามข่าวยา PrEP ตอนนี้เข้าสู่การทดลองระยะ3แล้วฉีด2ครั้งต่อปีสามารถป้องกันแพร่เชื้อได้100%ก็ดีนะครับถ้ามันแป้ให้กันได้100%ก็ดีนะครับ ถ้าตอนนี้อยู่ใกล้ผู้หญิงคนหนึ่งอยากได้กลิ่นน้ำหอมอะไรขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนั้นสวยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับถ้าสวยดูดีกับไม่สวยดูไม่ดี กลิ่นที่อยากได้มันไม่เหมือนกันนะเพราะถ้าไม่สวยดูไม่ดีแล้วเนี่ยมันจะไปฉีดกลิ่นเดียวกันน่ะมันจะดูไม่น่ารักมันจะดูแบบอี๋ขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่าเอ๊ะมันเข้ากับบุคลิกหน้าตาของคุณหรือเปล่านะครับอืมเราต้องคิดก่อนว่าเราสนใจอะไรนะครับถ้าแบบเอ่อถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ดูผอมขาวออกไฮโซหน่อยๆจะชอบตอนนี้นะ Rolling in Love นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้มันออกมาตั้งนานแล้ว Rolling in Love เนี่ยมันขวดสีแดงๆนะครับผมอาจจะไปซื้อมาใช้เองเพราะว่ากลิ่นนี้ผมชอบเหมือนกันนะแต่ถ้าฉีดมันตอนร้อนๆเนี่ยคงไม่ได้นะมันเหม็นนะครับลักษณะของการประจำเดือนช่วงใกล้หมดประจำเดือนจะเป็นยังไงมันอาจจะมีน้อยนะครับแป๊บเดียวแล้วก็หมดก็ได้นะครับ TB 500และ VPC 157เอาตัวเต็มมาเลยครับ2ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นยาเกี่ยวข้องกับการเล่นกล้ามซึ่งไม่น่าใช้ถ้าผมไม่เคยเอามาพูดนะบอกได้เลยว่าไม่น่าใช้เออของที่มันน่าใช้หรือของที่แบบยังพอมีโอกาสที่มันจะดีบ้างผมเอามาพูดไปหมดแล้วนะครับแล้วอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นสเตียรอยด์เอ่อผมไม่สนับสนุนสักตัวเดียวนะครับถ้าจะใช้เรื่องของคุณแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยสนับสนุนให้ใช้คือพวก Peptide หรืออ่าเรียกอะไรอะเป็นอะมิโนแอซิดแบบฉีดอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่สนับสนุนให้ใช้นะครับแต่ถ้ายังอยากจะใช้ได้ตามสบายแล้วครับอันนั้นต้องไปทดลองเอาเองแล้วครับ Biopsy ส่วนไหนของร่างกายที่ทรมานที่สุด Biopsy ที่คนที่เขาทำอะไม่อยากจะทำนะครับอันเนี้ยทรมานสุดเข่าเสื่อมออกกำลังกายอย่างไรได้บ้างซื้อจักรยานในบ้านบอกว่าไม่ไหว
ไอ้คำว่าไม่ไหวเนี่ยมันจิตใจมันไม่สู้หรือว่ามันไม่ไหวจริงๆคือทำแล้วมันเจ็บนะครับเพราะถ้าทำแล้วมันเจ็บแล้วไม่ไหวอย่างเงี้ยยังพอว่าอยู่นะอันนั้นก็เราก็ไปออกกำลังกายแบบอื่นได้นะครับเช่นการใช้ quadriceps extension นะครับหรือการโหนบาร์แบบที่มันมีเครื่องช่วยนะครับคือไม่ได้ต้องหนักมากนะครับแต่ว่าโหนนานๆโหนบ่อยๆมันก็จะทำให้เหนื่อยได้อันนี้คือมีเครื่องทุ่นแรงนะครับอาจจะพอทำได้บ้างหรือการออกกำลังกายแบบใช้แขนอย่างงี้ก็ได้นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้แขนปั่นเหมือนจักรยานอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ต้องตั้งให้มันหนักหน่อยนะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยไม่ไหวเพราะว่ามันเหนื่อยอันนี้ก็คือใจเสาะอะคือแปลว่าออกกำลังกายได้แต่มันเหนื่อยก็ต้องพยายามทำเข้าไปนะครับขอบคุณคุณจันทิมานะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมนักการเมืองซับซ้อนยิ่งกว่าจักรวาลก็ประมาณนั้นแหละ เรื่องการเมืองมันมีอะไรคือมันมีพูดง่ายๆผมไม่ชอบนะเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าข้างในนั้นมันมีปัญหาอะไรได้บ้างเรื่องของการเมืองนะบางที่ก็ไม่ค่อยดีแต่มันก็มีหลายอย่างที่เราไม่รู้พอเราไม่รู้เสร็จปุ๊บแล้วเรามาวิเคราะห์ไปทางหนึ่งอะบางทีเราตกเป็นเครื่องมือของเกมการเมืองที่เขากำลังวางไว้ด้วยนะ ใช่ไหมบอกเฮ้ยนี่ถ้าเราปล่อยข่าวอย่างงี้ออกไปนะเดี๋ยวคนมันต้องคิดว่าเป็นแบบนี้แน่ๆเลยมันต้องมีคนมาพูดอย่างงั้นก็เป็นอย่างนั้นได้แล้วบางทีเฮ้ยมันมีข่าวนั้นดังขึ้นมาดีมากลบข่าวการเมืองที่เราแบบไม่อยากจะให้มันโผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับมันก็มีอย่างงี้เหมือนกันซึ่งแบบมันดูขี้โกงยังไงไม่รู้สำหรับผมก็เลยแบบเรื่องการเมืองนี่คงไม่ต้องมาพูดกันเราไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่เข้าไปเล่นนะครับดังนั้นเวลาที่มาช่องผมพวกคุณจะเห็นเลยว่าถ้าใครที่มาคอมเมนต์ทางการเมืองหรือคอการเมืองมาคอมเมนต์เนี่ย ผมจะด่ามันไว้ก่อนเลยนะครับเพราะผมรำคาญคนพวกนี้มากๆนะอย่างเช่นคนเนี้ยอ่าสมศักดิ์ Politics เนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปที่ผมวิเคราะห์กรณีของ California University นะครับบอกว่าผมเป็นคนเก่งนะแต่ผมเป็นคนที่ไม่กล้านะครับไม่กล้าแฉไม่กล้าอะไรเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าคุณคิดว่าการแฉเนี่ยมันเป็นความกล้านะ คุณก็ทำของคุณเองสิใช่ไหมคุณก็ไปทำของคุณเองเอาชื่อนามสกุลเอาหน้าตาของคุณขึ้นมาแล้วคุณก็แฉเลยถ้าคุณคิดว่าทำอย่างนั้นแล้วมันถูกต้องนะครับดังนั้นสำหรับผมมองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเรื่องพวกเนี้ยมันก็ผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับมันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบไม่ใช่อะนะเราไม่ได้มีหน้าที่ด่านักการเมืองเราไม่ได้มีหน้าที่แฉอะไรนะครับอ้อแล้วถ้าให้ผมวิเคราะห์ต่ออีกนิดหนึ่งสำหรับกรณีของคุณหมอเกตุกมลผมมองว่าคนที่มีปัญหาเนี่ย จริงๆอะอาจจะไม่ใช่คุณหมอเกตุกมลก็ได้นะงงไหมเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าคุณหมอเกตุกมลเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้ดูรวมๆนะเป็นคนที่จิตใจโอเคไม่น่าจะมีจิตใจที่แบบขี้โกงหรืออะไรหรอกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเรียนหลายๆอย่างให้มีวุฒิติดตัวเยอะๆซึ่งคนแบบเนี้ยมันมีจริงๆชอบเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้ให้มันมีวุฒิทุกอย่างเยอะๆไว้กับตัวเพราะมันรู้สึกมันเท่หรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยถูกต้องนะครับ แต่ข้อที่เขาอาจจะทำพลาดไปหน่อยก็คือการบางอย่างที่เอามาแสดงเนี่ยมันมันไม่ค่อยถูกนะครับอย่างถ้าเราเรียนแล้วได้ Associate Professor เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยใช่สักเท่าไรนะเพราะว่าทุกคนก็คงถ้าอยู่ในวงการการศึกษาเราเรียนหมอมาเรารู้อยู่แล้วว่า Associate Professor เนี่ยมันได้มาด้วยการเรียนไม่ได้มันต้องได้ด้วยการไปทำงานอันเนี้ยใครๆก็รู้นะครับอ่าก็อาจจะพลาดตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าคนที่ผิดพลาดก็คือคนที่แนะนำหมอเกรดนี่แหละที่ให้ไปอ่าเอาใบไปทำวุฒิที่นั่นที่นี่นะครับคนแนะนำนี่แหละตัวปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นคนที่ผมอยากจะเรียนแล้วผมอยากจะได้วุฒิเนี่ยแล้วมันมีคนมาเข้าหาผมแล้วบอกว่าเนี่ยลองเนี่ยเราโอ้โฮวุฒิเยอะแยะขนาดนี้ลองเอาไปเทียบไหมเผื่อว่าเราจะได้ใบอะไรที่มันดูดีกว่านั้นมานะครับ แล้วก็เสนอมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยได้นะครับติดต่อผมเลยเดี๋ยวเราไปเทียบให้ไอ้คนนี้แหละนะครับเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าอยู่ๆคนเราไม่มีทางรู้จักมหาลัยที่นี่แน่ๆนะครับไม่มีใครรู้จัก California University อย่างผมก็ไม่รู้จักมาก่อนนะอยู่ๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอันนี้เพราะถ้าไม่รู้จักมันก็ต้องมีคนแนะนำไอ้คนแนะนำเนี่ยใคร
นะครับผมว่าไอ้คนนี้นี่แหละที่ที่น่าจะเป็นตัวต้นเรื่องของทั้งหมดนะครับอาจจะต้องไปหาตัวตนว่ามันคือใครนะครับแล้วก็มีจริงหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยคุณหมอเขาไปหาของเขาเองอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องมานั่งขุดคุยอะไรนะครับเสียเวลานะครับอืม Rosita คือชื่อจริงของ Rosie ใช่ครับอันนี้อะไรอนาคตผมจะเป็นอาจารย์หมอที่ไทยหรือเปล่าถ้าจะเป็นก็เป็นแค่พาร์ตไทม์นะครับคงจะไม่เป็น full time แน่นอนนะครับครีมทารักแร้หรือครีมทากันทาก้นขาวมีจริงหรือเปล่าอืมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องลองไปถามคุณหมอแตงโมดูนะครับทางด้านผิวหนังนี่ผมไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไรจริงไหมครับที่นมวัวไม่ควรรับประทานไม่จริงครับอย่าไปโดนหลอกนะนมวัวมันทานได้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วอยากสนใจรายละเอียดก็ลองไปฟังนั้นดู คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์น่าสงสัยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Tom Ford Ombre Leather ก็น่าจะดีนะครับ TB 500คือ Thymosin Beta 4อ๋ออันนี้ก็เปปไทด์ชัดๆนะถ้าอย่างงั้นไม่แนะนำให้ใช้นะครับอยากจะใช้ก็ได้นะแต่ไม่แนะนำแล้วพวกนี้มันเป็นสารที่เขาทดลองอยู่นะครับหมอไก่กมลเป็นหมอด้านไหนเห็นว่าจบเรื่องของสุขภาพจิตนะครับเวชศาสตร์ป้องกันด้านสุขภาพจิตมา ทำไมอยากได้วุฒิ California U อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดังนั้นเราต้องไปสอบถามเจ้าตัวเลยครับถ้าเจ้าตัวเขาไม่ได้บอกเราก็ได้แค่เดาครับแต่ถ้าเดาเราก็ต้องเดาไปในทางที่ดีเพราะถ้าเราเดาในทางที่ไม่ดีเราก็โดนฟ้องครับถูกไหมอยากให้ผม cast เกมผมเล่นเกมไม่เป็นผมชอบดูคนเล่นเกมอย่างตอนเนี้ยมีเกมหนึ่งซึ่งผมกำลังดู walk through อยู่คือเกม Zelda Tears of the Kingdom นะครับมันมี full game walk through นะครับ20กว่าชั่วโมงผมก็นั่งดูสนุกเลยดูในยูทูบนี่แหละนะครับมันเป็นคือผมเป็นคนชอบดูคนอื่นเล่นเกมมากแต่ไม่ชอบเล่นเองนะครับผมเคยเอา Zelda Breath of the Wild มาเล่นเล่นได้อยู่อาทิตย์เดียวอะเลิกเล่นเลยมันยากอะนะคือเล่นแล้วก็ตายเล่นแล้วก็ทำโน่นนี่มีปัญหาแล้วแบบเฮ้ยไม่เล่นแล้วเว้ยเราก็ไปดูในยูทูบมันมีคนเล่นทั้งเกมแบบ walk through แล้วก็เล่นเจ๋งเล่นเก่งแล้วเล่นให้มันลำบากตัวเองทำไมแล้วมานั่งดูคนอื่นเขาเล่นจบเรื่องนะครับผมก็เลยเลิกเล่นแล้วก็มาดู สนุกกว่าเล่นเองตั้งเยอะนะครับติดเชื้อด้วยยาในปอดให้ยาเดือนกว่าทำให้ป่วยติดเตียงได้เหรอครับได้สิครับมันไม่ได้เกี่ยวกับยาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่เขาติดเชื้ออะไรหรอกมันเกี่ยวข้องกับการที่เขาอะไม่สามารถลุกไปไหนมาไหนได้ต่างหากมันก็เลยติดเตียงนะครับเพราะเชื้อตัวเองเนี่ยมันไม่ทำให้คนติดเตียงแต่การป่วยการอักเสบที่เกิดจากเชื้อมันทำให้คนป่วยไม่สามารถเดินไปไหนได้นะครับ Zelda เล่นจนจบผมก็ไม่เล่นแล้วครับดูคนอื่นเขาเล่นดีกว่าสนุกเยอะ ทุกวันนี้ยังมีคนเข้าใจว่าพระเอกคือ Zelda Zelda มันเป็นเจ้าหญิงในเกมเนี่ยแต่ผมก็ตอนแรกที่ดูก็คิดว่า Zelda นี่คือพระเอกนะหรือคิดว่า Zelda คือชื่ออะไรสักอย่างแต่ก่อนน่ะมันก็มีเกม Zelda ตอนสมัยแบบเก่าๆเลยอะนะมีเกม Zelda แต่ก่อนรู้สึกชื่อ Legend of the Zelda หรืออะไรนี่นะตอนนี้ก็ไม่ได้ชื่อนั้นแล้วนะครับพระเอกชื่อ Link ไม่ใช่ลิงนะครับคุณ Chuck Norris นี่เป็นญาติในประเทศไทยของคุณ Chuck Norris หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยอาจจะเป็นนักต่อสู้ตัวยงนะครับได้ต่อสู้กับ Bruce Lee หมอบางคนบอกว่ามีกัด Brain Axis กิน Probiotics ด้วย
ตัวภูมิกันแฝงโรคซึมเศร้าได้จริงหรือเปล่ากัด Brain Access เนี่ยมีจริงๆแต่ว่าการไปกินโปรไบโอติกการตรวจภูมิกันแฝงโรคซึมเศร้าได้เนี่ยอันนี้ไม่จริงยังไม่มีข้อมูลว่ามันทำแบบนั้นได้เลยนะครับเออ Gut Brain Acid มีจริงนะแต่การไป modify Gut Brain Acid เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับการที่บอกว่ากิน probiotic แล้วเฮ้ยหายซึมเศร้าอันเนี้ยมั่วแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีงานทดลองแบบชัดๆแบบเยอะๆที่เป็นที่ได้ยอมรับว่ากิน probiotic แล้วมันจะหายซึมเศร้าไม่มีนะครับ probiotic ยังไม่สามารถมาทดแทนยารักษาซึมเศร้าในปัจจุบันได้นะครับดังนั้นถ้าพูดว่าเป็นแบบนั้นอันนี้ผมไม่เห็นด้วยแล้วนะครับทินเล่นเกมเก่งใช่แล้วผมก็ชอบดูด้วยสนุกดีนะครับ แนวสืบสวนสอบสวนหาความจริงผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบดูคนอื่นเขาเล่นพูดง่ายนะ Bryan Johnson คิดยังไงคิดว่าก็สนุกดีนะครับแต่ผมคงไม่ทำนะถึงมีตังค์ผมก็ไม่ทำอยู่ดีคนเรามันมีความชอบไม่เหมือนกันถ้าเขาชอบจะทดลองอะไรกับตัวเองแล้วก็หาอะไรเป็นศาสตร์ใหม่ๆเพื่อที่จะให้อายุยืนเซลล์เด็กที่สุดได้ก็มันก็เป็นความสนุกของเขานะครับอืมอันนี้อะไรเนี่ยแป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ แนะนำให้นมลูกมีทำแนวเรื่องอาหารเสริมไหมตอนนี้ยังไม่มีครับเด็กเราไม่ได้ให้อะไรเป็นอาหารเสริมนะเราให้นมธรรมดานี่แหละนะครับส่วนคุณแม่เนี่ยก็อาหารทั่วไปเนี่ยก็พอแล้วนะถ้าเรากินได้หลากหลายนะครับอย่าไปเลือกกินเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับถ้าเรากินแบบเฮ้ยเราไม่เอาอันนั้นไม่เอาอันนี้อันนี้คงไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นแม่ที่แบบบางคนเขาไม่กินผักอะไรเลยแน่นอนว่าอาจจะต้องกินวิตามินที่มันอยู่ในผักนิดหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้มีอะไรที่เฉพาะเจาะจงนะครับวิตกกังวลรักษาโดยการนั่งสมาธิแทนไดยาได้ทุกกรณีไหมครับไม่ได้ครับการที่บอกว่าทุกกรณีเนี้ยบอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับส่วนถ้ามันจะรักษาให้มันดีขึ้นได้ไหมก็อาจจะได้ในบางคนที่สามารถมีสมาธิแล้วก็เตือนตัวเองได้ตลอดเวลาที่มีอาการวิตกกังวลคุณสามารถหยุดมันได้นะครับในบางคนสามารถทำได้แต่บางคนก็ทำไม่ได้นะครับใครเด็กจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าสำหรับผมนะไม่จริง แต่ถ้าใครจะเถียงก็แล้วแต่เขานะครับนะกลืนลำบากกลืนไม่ลงส่วนใหญ่เกิดจากโรคอะไรโรคทางระบบประสาทครับแล้วก็ถ้าเป็นโรคทางระบบประสาทส่วนใหญ่จะมันแก้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปทำกายภาพบางอย่างที่อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับอันนี้อะไรยา Baclofen เป็นยาที่ควรจะกินระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับยาพวกนี้กินระยะยาวๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไรนะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่เราใช้กันนะยาคลายกล้ามเนื้อมันเป็นยาที่ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไรถ้าให้ก็ระยะสั้นๆเลยอะ พอระยะยาวมันมักจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่อยากจะให้มันมีแล้วพอมันมีแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับหายจากโควิดน้ำมูกไหลลงคอมีวิธีรักษาหรือเปล่าใช้ยาพ่นจมูกนะครับพวกที่มีสเตียรอยด์แล้วก็อย่าไปเจอ PM 2.5ด้วยนะบอกไว้ก่อนเพราะว่ายิ่งเจอยิ่งเป็นก็ต้องหลีกเลี่ยงมันให้ได้นะครับ69กินไข่ได้วันกี่ฟอง1ฟองครับ
Fibromyalgia รักษาด้วยการฝังเข็มได้หรือเปล่าคุณก็ลองดูครับนะไม่ได้แปลว่าใช้แล้วมันจะหายนะครับตั้งครรภ์ในวัยไหนเหมาะสมกันแน่วัยที่แม่พร้อมและพ่อพร้อมครับ แต่ถ้าเกิดวัยอายุน้อยมันก็จะเด็กแข็งแรงกว่าถูกต้องครับยิ่งแม่อายุเยอะเนี่ยก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่มันต้องมีความสมดุลกันในแง่ของความพร้อมทางจิตใจของแม่ด้วยนะครับจิตใจครอบครัวเศรษฐานะพวกเนี้ยนะครับถ้าไม่พร้อมต่อให้ร่างกายแข็งแรงมีก็จะเกิดข่าวแบบที่เอาลูกไปทิ้งอย่างงี้เนี่ยแหละครับอืมผมร่วงเยอะมากอันนี้ก็ต้องไปหาหมอที่เป็นหมอทางด้านนี้ให้เขาลองดูเราเนาะว่าสงสัยอะไรนะครับอืม ประสบการณ์ผีของผมไม่เคยที่จะเจอมันเท่าไรหรอกครับแต่ก็มีไม่ค่อยได้เยอะอะไรไม่ใช่เป็นผีคนไข้หรืออะไรนะเป็นผีหมาแล้วก็ผีอากงผมนี่แหละนะที่เจอแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรผมเคยเล่าไปแล้วนะในในคลิปที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับกินวันละ3-4ฟองเยอะไปไหมถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็น้ำหนักอะไรพวกนี้จะกิน3-4ฟองก็ได้นักกล้ามบางคนโน่นกิน50ฟองต่อวันยังมีเลยนะครับแต่นั้นเขาเอาไปใช้นะครับ แล้วก็หวังว่าเขาจะมีการดูเรื่องอาร่างกายของเขาด้วยนะครับขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเราให้แสงไฟแห่งจอมารไปแล้วกันนี่แล้วดูนี่มีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังไทรอยด์เป็นพิษนอนดึกมีผลให้หายชาหรือเปล่าไม่เกี่ยวข้องกันครับลดน้ำหนักแบบ Water Fasting ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไรนะอืมไม่ค่อยแนะนำเท่าไรถ้าจะทำก็นานๆทีแล้วก็ต้องมั่นใจว่าคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่มันทำไม่ได้นะครับ อยากเจอผมก็ถ้าดวงดีเราก็อาจจะได้เจอกันนะครับหรือถ้าเป็นเมมเบอร์ในช่องแล้วก็ช่วงนั้นผมอยู่ไทยพอดีก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกันแต่ปีนี้เนี่ยไม่แน่นะครับเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่ผมมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะจะย้ายที่ย้ายโน่นนี่อะไรยุ่งยากไปหมดนะครับดังนั้นก็อาจจะไม่ได้เจอนะครับต้องรอดูนะครับ Nino บอกไม่มีเสียงไม่เป็นไรใช้พิมพ์เอาครับอันนี้อะไร Singulair ทานได้นานขนาดไหน เอ่ก็ทานไปเรื่อยๆจนกว่าจะอาการดีขึ้นได้นะครับแต่ถ้าทานแล้วมันมีผลเสียอะไรก็หยุดทานไปก่อนได้นะแต่อย่าลืมว่าเรื่องพวกนี้ต้องถามคุณหมอเขาด้วยเนาะว่าเฮ้ยผลเสียมันคืออะไรถ้าเกิดว่าให้ยากลับมาบ้านแล้วไม่รู้ว่าอะไรคือผลเสียเนี่ยอันนี้ไม่สมควรแล้วนะครับสมาธิความจำดีไม่มีซัปพลิเมนต์ตัวไหนที่ทำแบบนั้นได้นะครับ ทำไม COPD CAE ต้องให้ Ceftriaxone Azithromycin C นี่คืออะไรอะ with เหรอครับ acute exacerbation ไม่จำเป็นจะต้องให้ Ceftriaxone กับ Azithromycin นะไม่จำเป็นเราจะให้ก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าคนเนี้ยมันมีอาการติดเชื้อที่เป็น community acquired pneumonia เราถึงจะให้แต่ถ้าไม่มีเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ผมก็ไม่ได้ให้ antibiotic สำหรับ COPD exacerbation ทุกคนนะครับอืม แต่หลังๆมาวิธีในการรักษาของผมก็จะลองดูก่อนว่าเขามีแบคทีเรียตัวไหนที่ colonize อยู่หรือเปล่าถ้ามีตัวไหน colonize เนี่ยบางทีอ่าแรกๆเราอาจจะเริ่มให้ immunomodulator ด้วยการให้ Azithromycin 3ครั้งต่อสัปดาห์ก่อน250มิลลิกรัมเช้าวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อย่างงี้ก่อนดูซิว่ามันเป็นไงนะครับตัวนี้ก็มีให้เหมือนกันในคนที่ exacerbate บ่อยแล้วก็มีเสมหะเปลี่ยนสีทุกครั้งก็อาจจะตัวนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่า
เป็นกรณีอื่นๆก็ต้องไปดูด้วยว่าเอ๊ะเรามันมี bronchiectasis อะไรร่วมด้วยหรือเปล่านะครับใช่ไหมพวกนั้นก็เป็นการรักษาอย่างแต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องให้ยา2ตัวนั้นเสมอนะครับ26ปี15เครนิน1.3ไตมีปัญหาไหมครับอาจจะมีได้ยกเว้นกรณีที่คุณมีกล้ามเบ้อเริ่มเทิ่มอย่างนั้นน่ะอาจจะไม่มีนะครับหรือว่าคุณกิน Creatine เข้าไปเยอะๆคุณก็อาจจะสูงได้ถ้าไม่แน่ใจก็ให้ไปตรวจ Cystatin C ดูนะครับว่ามันสูงหรือเปล่าถ้ามันสูงอันนั้นก็แปลว่าน่าจะมีโรคไตอะไรซ่อนอยู่แต่ถ้ามันไม่สูงก็ให้เชื่อ Cystatin C นะครับกินอาหารอะไรช่วยหลับลึกกินอาหารให้อิ่มครับกินให้อิ่มนะถึงจะช่วยหลับลึกได้นะครับ เราต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่าย ถ้าของย่อยยากเนี่ยพวกเนื้อเหนียวๆอะไรพวกเนี้ยอาจจะนอนไม่หลับ แล้วก็ของที่มันรสจัดกินแล้วก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะแล้วก็อย่าไปกินใกล้เวลานอน เพราะถ้ากินใกล้เวลานอนมันก็จะนอนไม่หลับนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับอืมงูสวัสดแผลแห้งฉีดวัคซีนป้องกันได้เลยหรือเปล่าก็ได้ครับทำไมช่วงนี้ฝันเห็นแต่ความมืดเพราะว่าหลับตาอยู่ครับหรือไม่งั้นก็ไม่ได้เปิดไฟมีแค่2อย่างเท่านั้นแหละหรือไม่ที่ฝันมันก็เป็นตอนกลางคืน ซิงก์กินก่อนนอนได้หรือเปล่าได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรไขมันสูงจากกรรมพันธุ์ไม่มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับผมเลยนะครับถ้ามันสูงจากกรรมพันธุ์มันก็จะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถลดได้ด้วยตัวเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะคุมอาหารเราจะออกกำลังกายแล้วก็ตามมันก็ยังจะสูงอยู่ดีคนพวกนี้ก็ต้องใช้ยานะครับมีแค่นี้เลยตรงๆไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อพิเศษนะครับแต่คนที่ต่อต้านคือไม่ใช้ยาได้ไหมอยากจะทดลองเองกลัวกินยาแล้วมีปัญหาไอ้พวกเนี้ยจะมีปัญหาเพราะว่าไขมันที่มันสูงเนี่ยมันไม่รอใครหรอกครับ มันก็จะเกาะอยู่ข้างๆหลอดเลือดสุดท้ายก็จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้ด้วยตัวเองนะถ้าพวกนี้คนที่ไม่ได้ใช้ยานะครับต้องระวังตรงนี้ Semaglutide คนใช้เยอะมากมีผลเสียอะไรไหมมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องปากกาลดน้ำหนักซึ่งที่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งนะพอผมทำคลิปเรื่องปากกาลดน้ำหนักซึ่งคนไทยใช้เยอะไม่มีคนดูเท่าไรประหลาดมากนะครับแต่ที่สำคัญคือมันมีคนมาถามไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะถามทำไมในเมื่อเราแบบโอ้โฮมีคลิปไว้ทั้งคลิปแล้วก็ไปแบบลองดูไล่แต่ละขั้นก็ได้นะที่โชคร้ายหน่อยคือมันจะบางคนเป็นตับอ่อนอักเสบขึ้นมาอันนี้ก็แย่นะครับ บางคนก็มีปัญหาทางด้านของอืมเรียกว่า gastroparesis คือกระเพาะมันไม่เคลื่อนไหวนะครับพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้ในบางคนนะไม่ได้แปลว่าเป็นอย่างนั้นทุกคนนะครับนอนไม่หลับทั้งที่ไม่เรื่องเครียดพึ่งยานอนหลับกลางคืนไม่หลับกลางวันก็ไม่ง่วงอ่าถ้าอย่างงั้นแปลว่าติดยาแล้วครับนะติดยานอนหลับเนี่ยเวลาที่เราไม่กินมันเราจะนอนไม่หลับแล้วเราก็จะเครียดแล้วเราก็จะกังวลเราก็จะใจสั่นพวกนี้คือติดยานอนหลับนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคำว่านอนไม่หลับทั้งที่ไม่มีเรื่องเครียดเนี่ยแน่ใจหรือว่านอนไม่หลับไม่มีเรื่องเครียดบางคนนอนไปปุ๊บแล้วมันไม่หลับแล้วก็มองนาฬิกากี่โมงแล้วแค่เนี้ยคือเครียดแล้วครับเครียดที่ตัวเองต้องนอนอยู่บนเตียงแล้วทำยังไงให้มันหลับให้ได้นะครับเครียดว่าวันพรุ่งนี้เราต้องตื่นกี่โมงขึ้นว่าเฮ้ยนี่มันตี 3แล้วยังไม่หลับเลยว่ะเดี๋ยว7โมงเราต้องไปแล้วนี่หว่านะเนี่ยเครียดแล้วครับ คนเราแค่เนี้ยก็เครียดแล้วที่และไอ้อย่างงี้แหละที่ทำให้นอนไม่หลับนะวิธีผมเคยสอนไปแล้วว่าต้องทำยังไงนะครับลองไปฟังในคลิปพวกนั้นดูนะครับ Atenolol Metoprolol ออกฤทธิ์เหมือนกันหรือเปล่าเรียกว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนเสียทีเดียวนะครับไขมันเกาะตับ Rheumatoid รักษาอย่างไรปวดตัวทรมานไอ้คำว่าปวดตัวทรมานเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับไขมันเกาะตับครับลำไส้แปรปรวนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอาจจะเกี่ยวก็ได้ครับ Rheumatoid เนี่ยคือก็กินยากดภูมิอันนี้ต้องกินแน่ๆอยู่แล้วไขมันเกาะตับก็คือต้องไปดูว่าไขมันในร่างกายมันสูงไหมถ้าสูงก็กินยาเสียถ้ามีเบาหวานก็คุมให้ได้เสียถ้าเกิดน้ำหนักตัวเยอะก็ต้องลดมันลงมามันถึงจะสามารถที่ทำให้มันดีขึ้นได้นะครับโอ้2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับ
วิตามินซีกินตอนไหนได้ประสิทธิภาพสูงสุดตอนไหนก็ได้ครับมันเหมือนกันนะไม่ได้มีปัญหาอะไรโอเคเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คราวหน้านะครับคราวนี้2ชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องไปทำอย่างอื่นบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราว่ากันใหม่นะครับแล้วก็วันพฤหัสกับศุกร์นี้ผมอยู่เวรดังนั้นไม่มีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีคลิปอะไรสักอย่างทิ้งไว้ให้ดูเล่นนะครับอา คุณขนมปังเรื่อง IF ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับมีไลฟ์ด้วยนะครับมีเคยพูดไปหมดแล้วนะครับต้องลองไปค้นดูนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากที่มาฟังนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ที่คลิปอื่นๆก็ได้นะครับวันนี้เท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ